สวัสดีครับวันนี้เราก็มาคนแรกอีกแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เบื่อจังเลยเรามาทีไรก็คนแรกทุกทีนะมันไม่มีใครสามารถที่จะมาก่อนเราได้เลยเหรอจะว่าไปก็ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าเราเป็นคนกำหนดเองว่าจะมาตอนไหนถูกไหมครับแต่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราก็อาจจะปล่อยให้คนอื่นมาเป็นคนแรกบ้างวันนี้เราก็เพิ่งจะลงคลิปไปตอนเช้าเองด้วยนะครับลงไปคลิปเรื่องของพริกแล้วก็ความเผ็ดนะฮะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกดีในเมื่อเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีคนเขาพูดถึงกันเนาะเราก็เอามาพูดในแง่ของสุขภาพบ้างนะครับว่ามันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับแล้วกลไกของการที่พริกหรือว่า Capsaicin ที่เป็นสารที่อยู่ในพริกเนี่ยมันออกฤทธิ์มันเป็นแบบไหนเพราะเรื่องเนี้ยที่ผมอ่านมานะยังไม่มีคนพูดเลยนะครับนี่ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้เรามาคนแรกอยู่แล้วเราชนะสบายๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าเราจะยอมให้ทุกคนชนะบ้างเนาะอาจจะพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปนะครับอาจจะเข้ามาปุ๊บแล้วก็รอเล่นๆเผื่อว่าจะมีคนเข้ามาก่อนหน้าเราแล้วให้คนอื่นเข้าเส้นชัยไปบ้างการที่เรามาถึงคนแรกทุกครั้งเราอาจจะเก่งเกินไปก็ได้นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามานะวันนี้วันแรกของไตรมาสสุดท้ายของปีแล้วนะครับ1กันยาใช่ไหมครับเออ ไหนว่าครั้งนี้จะยอมปกติครั้งนี้ก็ไม่ยอมนะครับครั้งโน้นอาจจะเป็นยังไงก็ได้เพราะว่าจิตใจผมมันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วครับเปลี่ยนใจได้เสมอนะครับเราไม่มีอะไรที่ต้องทำตามที่เราคิดไว้นะครับอืมเล่นเกมรีบออกจากเกมเลยกลับเข้าไปเล่นใหม่ก็ได้ครับเกมของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะถ้าเราไม่เล่นเกมมันก็ไม่ดีนะครับ น้ำตาลจากผลไม้ทำให้แก่หรือเปล่าน้ำตาลอะไรก็มีสิทธิ์ทำให้แก่ได้ทั้งนั้นแหละครับแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะกินมันยังไงถ้าคุณกินผลไม้เข้าไปทั้งลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีข้อยกเว้นคือถ้าคุณกินมันมากเกินไปเช่นคุณเป็นเบาหวานแล้วคุณกินแต่องุ่นอย่างเงี้ยน้ำตาลคุณก็ได้ขึ้นเป็น300-400แน่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นโรคอะไรสักอย่างคุณกินแต่พอประมาณแล้วคุณกินผลไม้เข้าไปทั้งลูกเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าคุณกินเป็นน้ำที่สกัดออกมาเลยเนี่ยเช่นน้ำมะม่วงอะไรเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยถึงจะมีปัญหานะครับเกมเรียงสินค้าจับเวลาจับได้กี่ตัวอะครับเนาะถ้าจับได้หลายตัวก็ดีนะครับนี่วันนี้ลงมาเราก็อ้อใช่แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ตอบทุกคำถามเนาะตั้งไว้ก่อนวันนี้เราจะตอบแค่บางคำถามเพราะว่าน่าจะมีคนถามอะไรพวกเนี้ยมาพอสมควรดังนั้นเราจะตอบเฉพาะบางคำถามที่เราเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคนแต่ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดคนไหนสนับสนุนมาแล้วก็เขียนคำถามมาพร้อมกับคำสนับสนุนอันนั้นก็ตอบแน่นะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเราอาจจะแบบเลือกเราจะตอบอะไรอีกดีเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับคุณเจเจบอกเส้นกันบางๆระหว่างอ้วนเพราะฮอร์โมนกับอ้วนเพราะกินจุอืมไม่มีความแตกต่างกันนะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับออกมาก็เหมือนกันนั่นแหละนะแต่คำว่าอ้วนเพราะฮอร์โมนเนี่ยผมว่าคนจะเข้าใจไปต่างๆนานานะครับฮอร์โมนอะไรที่ทำให้อ้วนล่ะใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณขาดฮอร์โมนไทรอยด์คุณก็อ้วนได้ นะครับเป็นไฮโปไทรอยด์ก็อ้วนน้ำหนักขึ้นนะฮะหรือถ้าเกิดว่าคุณมีคอร์ติซอลเกินในร่างกายนะครับมันก็อ้วนได้เหมือนกันใช่ไหมครับคุณมีปัญหาเรื่องขาดฮอร์โมนเลปตินคุณก็จะหิวแหลกเลยกินแหลกนะกินกินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็อ้วนได้เหมือนกันนะครับหรือว่าร่างกายคุณไม่ตอบสนองต่อเลปตินนะครับก็จะทำให้คุณไม่มีทางอิ่มกินเข้าไปเรื่อยๆก็อ้วนนะครับ หรือคุณมีฮอร์โมน Ghrelin ที่มากเกินไปคุณก็จะหิวแหลกก็จะกินแหลกก็จะอ้วนได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันหมดนั่นแหละครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณกำลังพูดถึงฮอร์โมนตัวไหนอยู่ใช่ไหมครับความดัน120/45ทำไมปวดต้นคอต้องไปหาเหตุผลอื่นแล้วครับไม่เกี่ยวอะไรกับความดันความดันสูงไม่ได้ทำให้คุณปวดโน่นปวดนี่หรอกนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งความดันสูงไม่จำเป็นจะต้องปวดหัวเสมอไปบางคนเข้าใจไม่ถูกต้องว่าเฮ้ยความดันสูงฉันต้องปวดหัวนี่ความดันฉันไม่เห็นปวดหัวแปลว่าความดันไม่สูงอันนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ
อืมคลิปเรื่องรสเผ็ดพริกที่เผ็ดที่สุดผมเคยกินหรือยังยังไม่เคยกินแล้วก็ไม่คิดจะกินครับอเมริการะหว่างค่าน้ำกับค่าไฟอะไรแพงกว่านี่ผมก็ไม่แน่ใจสิครับมันก็สำหรับผมว่าน่าจะเป็นค่าไฟนะอย่างที่บางรัฐเนี่ยค่าน้ำมันจะรวมไปกับค่าอะพาร์ตเมนต์แต่ค่าไฟเนี่ยของใครของเขานะครับถ้าใช้เยอะก็จ่ายเยอะนะครับค่าน้ำไม่ค่อยได้แพงขนาดเท่าไรนะครับสวัสดีเท่าที่ทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ทำไมคณิตศาสตร์ถึงอธิบายจักรวาลทำไมถึงเรียกว่าภาษาพระเจ้าที่เรียกว่าภาษาพระเจ้าเนี่ยเพราะว่าคนอยากจะคิดให้มันเป็นภาษาพระเจ้าครับจริงๆมันไม่ใช่ภาษาพระเจ้าหรอกพระเจ้าเนี่ยมีจริงหรือเปล่าคนยังเถียงกันอยู่เลยถูกไหมครับแล้วถ้าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่ายังเถียงกันอยู่เลยจะมีการมีภาษาพระเจ้าได้ยังไงถ้าเกิดว่ายังเถียงกันเรื่องพระเจ้าดังนั้นเป็นเรื่องที่สมมุติกันเอาเองนะครับอืมดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยสมมุติตั้งแต่แรกนั้นแปลว่าคณิตศาสตร์มันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ภาษาพระเจ้าก็ได้ ถูกไหมครับเป็นเรื่องที่คุณคิดขึ้นมาเองทำไมถึงอธิบายจักรวาลได้มันก็ไม่ได้อธิบายจักรวาลได้นะมันขึ้นอยู่กับคุณจะเอามันมาเป็นเหตุเป็นผลในการอธิบายยังไงมากกว่านะครับแค่นั้นเลยแล้วมันไม่ได้มีเหตุอะไรที่จะเอาคณิตศาสตร์มาใช้ในการอธิบายอะไรนะครับแต่คณิตศาสตร์มันมีความเป็นเหตุเป็นผลในตัวมันเองนะครับดังนั้นการอะไรที่เราใช้การคำนวณเนี่ยมันก็ใช้ในการอธิบายสิ่งต่างๆก็ได้ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเท่าไรนะครับ ขอบคุณคุณวัชราพรนะครับที่สนับสนุนมาเป็นคนแรกนี่คนแรกเราก็ให้ลูกโป่งหลายใบหน่อยนะครับใช่ไหมเดี๋ยวนี้อาจจะมีคนอยากได้ลูกโป่งผู้หญิงอายุ20แล้วยังสูงอีกหรือเปล่ามักจะไม่แล้วครับผู้หญิงเนี่ยเวลาประจำเดือนมาปุ๊บหยุดสูงแล้วครับรางวัลปลอบใจ Rosie นั่นสินะครับบทนำในวิชาชีวะให้ความสำคัญยังไงเหรอครับไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรครับผมเฉยๆกับบทนำของชีวะนะครับ ผมสนใจกับสารบัญเสียมากกว่าว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่มันจะได้เข้าใจว่าตกลงแล้วเนี่ยในบทหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวอะไรที่เราจำเป็นจะต้องรู้นะครับปวดท้ายทอยขึ้นมาสูงเลยหันแล้วปวดร้าวไปนวดอันตรายหรือเปล่าก็ถ้านวดไม่ตรงที่มันมีปัญหาก็จะไม่ได้อันตรายอะไรนวดบริเวณคอเนี่ยต้องอย่าให้นวดบริเวณเส้นเลือดที่มันอยู่ด้านหน้าคอทั้งหมดพวกเนี้ยถ้าใครนวดตรงนี้เนี่ยนะแล้วนวดไม่เป็นคุณก็จะมีโอกาสแย่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้านวดอยู่ข้างหลังก็ไม่มีปัญหาผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยหยุดสูงเหมือนกันตอนที่กระดูกมันปิดแล้วแต่กระดูกของคนเราเนี่ยมันจะปิดไม่พร้อมกันผู้ชายเนี่ยจะปิดทีหลังผู้หญิงจะปิดก่อนนะครับผู้ชายเนี่ยตอนแรกมันจะเตี้ยก่อนผู้หญิงจะสูงเร็วกว่าเลยนะครับแล้วก็สักพักหนึ่งผู้หญิงมีประจำเดือนปุ๊บมันหมดทันทีใครมีประจำเดือนเร็วก็หยุดสูงเร็วบางคนผู้หญิงประจำเดือน9ขวบก็มาแล้วเงี้ยนั่นแหละหยุดสูงเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนบางคนก็ประจำเดือนกว่าจะมาก็โน่น12ปี13ปีก็จะหมดช้าหน่อยนะครับคนพวกนี้ก็จะสูงได้มากกว่าคนที่ประจำเดือนมาเร็วนะครับส่วนว่าถ้าเป็นผู้ชายก็จะยาวกว่านั้นหน่อยผู้ชายก็จะรอประมาณอายุ25เนี่ยก็จะหยุดสูงนะครับ อืมมารออัลตราซาวด์ตามที่ผมแนะนำในไลฟ์ได้ถามผมไปในไลฟ์ก็ถ้าอัลตราซาวด์เสร็จแล้วเนี่ยให้ถามหมอที่เขาตรวจให้เราเข้าใจเลยนะไม่ใช่ว่าเขาส่งผลตรวจออกมาเสร็จปุ๊บเราเอามาถามผมว่าอันนี้อะไรหมายความว่ายังไงเราต้องกังวลอะไรไหมคือก็คุยกับคุณหมอตั้งแต่แรกสิครับนะว่าเรากังวลเราสงสัยไอ้ที่เขาเขียนมาเนี่ยเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรก็ถามให้เข้าใจนะครับ เรียนเรื่องพืชต้องมีความรู้ genetic ขนาดไหนก็แล้วแต่ว่าคุณจะเรียนเรื่องอะไรของพืชนะครับถ้าคุณเรียนเรื่องธรรมดาๆไม่มีความจำเป็นต้องรู้อะไรเลยก็ได้ส่วนคนที่เขาจบเกษตรมาเนี่ยไม่มีความรู้ genetic เลยก็ได้เป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับแต่ถ้ารู้มันก็จะช่วยในการทำให้ความรู้ของเขามันมีความกว้างไกลมากกว่าคนอื่นนะครับที่อังกฤษตอนนี้11โมงก็สวัสดีครับที่อเมริกาตอนนี้6โมง16นาทีตอนเช้านะครับ มะเร็งปอดลามไปสมองสุดท้ายจะเป็นอย่างไรก่อนจะเสียจะไม่รู้เรื่องอาจจะมีอาการปวดหัวมากนะครับอาการซึมลงการหายใจไม่ได้เพราะว่าสูญหายใจมันจะโดนกดที่สมองก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่ามะเร็งมันลามไปตรงไหนของสมองนะฮะอาการก็จะไม่เหมือนกันเป็นโรคกระเพาะหรือโปรตีนรั่วหรือโรคความดันจะมีวิธีดูแลตัวเองอย่างไร
เหมือนที่ผมสอนทุกอย่างเลยครับที่สอนเรื่องพื้นฐานไปตอนนี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าพื้นฐานที่สอนในการดูแลตัวเองคืออะไรนะครับแล้วที่เหลือก็คือดูแลตามเฉพาะโรคนั่นก็หมายความว่าคุณถามคุณหมอเขาว่าโรคของคุณจะต้องมีการตรวจอะไรบ้างติดตามอะไรบ้างนะครับก็ทำตามนั้นนะ สูงไม่เกินค่าเฉลี่ยคนไทย คือเราก็ต้องพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่อะต่อให้เราไม่พอใจมันจะทำยังไงให้มันได้สิ่งที่เราไม่มีมาได้มันก็ไม่มีทางถูกไหมดังนั้นถ้าเราไม่พอใจในสิ่งที่เรามีอยู่แต่เราไม่มีทางจะหาทางทำให้เราดีไปกว่านี้ได้เนี่ยคุณก็จะมีปัญหาคิดเยอะตลอดชีวิตมันนั่นแหละนะครับอาจจะโชคร้ายไปตลอดชีวิตก็ได้เนาะอืมนอนกลางวันตื่นมามองหน้าเพื่อนร่วมงานเขาเหลืองแปลกๆตาเหมือนเป็นอะไรครับเป็นใช่ครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคนอื่นเขาหน้าตาแปลกแล้วเนี่ยปัญหาอยู่ที่คุณไม่ใช่เพราะว่าหน้าตาเขาแปลกจริงๆนะครับอืมแล้วก็อย่าไปเวลาที่เราเห็นอะไรบางอย่างมันประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เวลาที่เราทักคนอีกคนหนึ่งเนี่ยมันต้องดูมารยาทด้วยดูเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเราจะไปบอกว่าโอ้เราหวังดีถึงเตือนนะครับการเตือนของเราเนี่ย อาการหวังดีของเราเราเห็นเอ๊ะหน้าซีดๆเซียวๆเป็นอะไรหรือเปล่านอนไม่พอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกเป็นห่วงอย่างงั้นอย่างงี้อันนี้บางทีอาจจะเป็นการที่เราไปพูดกับเขาแล้วเอ่อเราเสียมารยาทก็ได้นะอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่ามีคนมาบอกผมว่าเอ๊ะวันนี้หมอทำไมดูหน้าตาซีดเซียวจังทำไมดูตาโหลจังไม่ได้นอนหรือเปล่าอันนี้คือผมถือว่าเสียมารยาทนะแล้วผมไม่ชอบด้วยนะไม่ต้องทักนะครับเก็บไว้กับตัวเองก็พอนะครับอืมนอนหลับไม่สนิทตื่นมาบ้านหมุนอันนี้ไม่แปลกใจก็เป็นธรรมดานะครับ มีแนวทางป้องกันหรือลดอาการอัลไซเมอร์ไหมมีครับผมทำคลิปไปแล้วต้องไปดูคลิปพวกนั้นดูนะครับอืมอยากลดน้ำหนักกินไข่ต้ม2ฟองในมื้อเช้าจะเพียงพอหรือเปล่าควรเพิ่มโปรตีนก็ควรนะครับถ้าเกิดคุณกินแค่2ฟองแล้วไม่กินอะไรอีกเลยทั้งวันไม่มีทางพอแน่นอนนะครับคุณก็ต้องกินอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปนั่นน่าจะน้อยเกินไปนะครับนั่นแหละอย่างที่บอกวันนี้เราไม่ตอบคำถามทุกคนนะครับเพราะว่าเราจะเลือกตอบวันไหนเราอยากจะตอบอืม บางทีเราให้ความเงียบเข้าครอบงานก็ดีเหมือนกันนะปล่อยให้มันเงียบๆไว้เหมือนกันดูซิว่าคนเราเวลาเจอความเงียบอะจะมีความบรรยากาศที่แบบรู้สึกอึดอัดเช่นสมมุติว่าในการสนทนาแล้วคนหนึ่งเงียบไปเลยอย่างเงี้ยมันจะเริ่มไปไม่ถูกแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีถ้าอยู่ในห้องสอบโดนอาจารย์ถามแล้วอยู่ๆอะแล้วอยู่ๆอาจารย์เขาเงียบไปเฉยๆเนี่ยเราอาจจะตกใจแล้วเอ๊ะทำยังไงนะ เคยหลุดทักเพื่อนไปแบบหน้าเหลืองจังเขาก็บอกไม่ได้นอนทักเสียแบบเปลี่ยนสีหน้าเลยใช่คือผมเนี่ยไม่ชอบให้ใครทักเรื่องพวกนี้เหมือนกันเฮ้ยทำไมนอนไม่พอหรือยังไงทำไมวันนี้ดูแปลกๆจังทำไมวันนี้เราดูอ้วนทำไมวันนี้ดูผอมเฮ้ยเราผอมไปนะอันนี้อ้วนไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้คือเรื่องพวกนี้เนี่ยนะถ้าคุณไม่ใช่คนที่สนิทกับผมเนี่ยไม่ต้องทักมาเลยนะครับ เพราะว่าผมจะถือเลยว่านี่คือ assault นะครับคือการที่มาจงใจบุลลีมาจงใจด่าแล้วผมก็จะด่าคุณกลับเหมือนกันนะครับเหมือนมีคนในไลฟ์นี่แหละเคยทักมานะครับผมก็จะไม่ค่อยชอบไอ้เรื่องพวกนั้นนะครับ ถ้าจะทักควรพูดแต่สิ่งดีๆใช่ไหมครับใช่เลยครับถ้าสำหรับผมนะคุณควรพูดแต่สิ่งดีๆบางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเราพูดแต่สิ่งดีๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ตัวว่ามีอะไรไม่ดีแล้วบางคนเนี่ยก็จะมีความเห็นบอกว่าจริงๆเราอยากให้เขาพัฒนาเราต้องทักในสิ่งที่เขาอาจจะมองไม่เห็นอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้เขาพัฒนาตัวเองได้แต่จริงๆเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมคือปากเขาหยุดไม่ได้อะ เขาหยุดปากไม่ได้แต่ว่าเขาพยายามจะหาเหตุผลมาเพื่อที่จะทำให้การพูดของเขาเนี่ย
มันดูมีความถูกต้องมากขึ้นคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นี่แหละนะแล้วที่ผมเจอมาก็จะเป็นแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะแบบห้ามปากตัวเองไม่ได้แต่ว่าหาเหตุผลมาเพื่อให้การกระทำของตัวเองมันดูเหมือนแบบมีเหตุผลที่ถูกต้องนี่นะใครเหรอไม่รู้เหมือนกันนะก็เดี๋ยวก็รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้ถ้าเกิดว่ามีคนทักอย่างงั้นมาเดี๋ยวผมก็จะเอาชื่อคนนั้นมาอ่านให้พวกคุณฟังก็แล้วกันเพราะว่าแน่ใจว่าไม่มีใครเนี่ยมาฟังคำเตือนตรงเนี้ยได้ตลอดเวลาหรอกมันจะต้องมีคนที่หลุดมาแน่ๆนะเดี๋ยวหลุดมาแล้วก็เอาเขาขึ้นมาคุยเล่นนะครับ อืมGFR น้อยถ้าดูแลตัวเองดีในเรื่องอาหารค่าจะสูงขึ้นได้หรือเปล่าได้ในบางคนครับแต่บางคนก็ไม่ได้เหมือนกันคิดยังไงกับสังคมที่แบ่งชนชั้นคนจนคนรวยความเหลื่อมล้ำทางสังคมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติครับ คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มีปัญหาแต่อย่างใดปัญหามันอยู่ที่แต่ละคนเนี่ยไปอิจฉาซึ่งกันและกันเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปัญหาทางสังคมที่บางครั้งเนี่ยเส้นสายที่มันมากับความรวยมันก็ทำให้เกิดความไม่พอใจของชนชั้นต่างๆแต่สำหรับผมเนี่ยนะคนจนกับคนรวยเนี่ยมันไม่มีทางหายไปหรอกยังไงมันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วการแบ่งชนชั้นมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่ดีต่อให้คุณอยู่ในประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์เช่นประเทศจีนมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ดีนะครับ จีนก็ยังมีรวยมากแล้วก็จนมากอินเดียก็รวยมากกับจนมากก็อยู่ด้วยกันถูกไหมครับไทยก็แน่นอนรวยมากกับจนมากมันก็อยู่ด้วยกันหมดแหละนะครับแต่ประเทศไหนที่ยิ่งมีเรื่องของค่านิยมเรื่องวัตถุนิยมมากเท่าไรยิ่งทำให้คนมันมีความอิจฉาซึ่งกันและกันเหมือนประเทศไทยเป็นต้นเนี่ยนะครับมันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ควรจะมีความเหลื่อมล้ำทางสังคมมันจะรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องมันผิดซึ่งคุณก็รู้สึกไปเถอะครับ ไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอกเรื่องนี้น่ะมันเป็นอย่างงี้ตลอดปีทุกที่ทุกชาติทุกโลกนะครับก็จะเป็นอย่างงี้นะครับดังนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจอยู่กับมันให้ได้นะครับอืมลำไส้แปรปรวนเกิดในเด็กได้หรือเปล่าได้ครับสาเหตุจะเกิดจากอะไรไม่มีคนทราบนะครับ Swine flu จากหมูสู่คนน่าเป็นห่วงไหมครับน่าเป็นห่วงครับ เพราะมันก็ระบาดเวลาที่มันมีอะไรที่เปลี่ยนผ่านมาจากสัตว์สู่คนเนี่ยมันอันตรายเสมอแหละเราก็จะตอนนั้นมีไข้หวัดนกอะไรเงี้ยนะไข้หวัดหนูอย่างเงี้ยไอ้ไข้หวัดหมูก็จะมีการระบาดซึ่งอันนั้นก็จะทำให้เกิดความรุนแรงได้มากกว่าปกตินะครับพรุ่งนี้ไปดมน้ำหอม Butterfly ก็ดีเลยครับลองไปดมดูอันนี้มีหลายตัวนะครับคุณ Mermaid ไปก่อนเลยไม่เป็นไรครับไปพักผ่อนนะครับไม่เห็นมาทุกทีเลยแต่เดี๋ยวก็อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาใหม่นะ ภูมิแพ้นอนน้อยกินต่ำกว่าปกติไม่ออกกำลังกายมีอย่างอื่นอีกไหมมีครับก็ไปเจอสิ่งที่แพ้ไงครับอันนี้เป็นสิ่งหลักเลยนะถ้าเรายังเจอสิ่งที่แพ้มันก็แพ้ต่อให้คุณนอนเยอะกินเพียงพอออกกำลังกายมันก็เป็นอยู่ดีนะครับก็แพ้ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณทำ3อย่างนั้นแล้วคุณไม่ไปเจอสิ่งที่แพ้เลยตลอดชีวิตคุณก็ไม่มีทางแพ้นะอันเนี้ยสำคัญสุดแล้วแล้วก็ความเครียดนี่แน่ๆความเครียดก็จะมาทำให้คุณแพ้ได้ง่ายนะครับ ปัจจัยอื่นๆก็มีในคลิปเรื่องภูมิแพ้ที่ผมเคยทำไปนะครับฟังคลิปจบเลยก็ไปกินส้มตำดีเลยนะครับฟังผมไลฟ์ครั้งแรกก็ดีนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราตอบเฉพาะบางคำถามเนาะเราจะเลือกคำถามที่เราอยากจะตอบเท่านั้นเองมาขึ้นมาตอบนะครับ
อืม ดูแล้วยังไม่มีคำถามอะไรที่น่าสนใจข้ามไปเลยดีกว่าถ้างั้นเราก็อยู่เฉยๆไปก่อนยังไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าน่าจะเอามาตอบผ่าต้อกระจกมามีตาแห้งวิธีการรักษาอย่างไร น้ำตาเทียมอะเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็ต้องอย่าให้มันแห้งเกินก็คือถ้าไปออกแดดก็ต้องใส่แว่นดำนะครับถ้าเกิดอยู่ในห้องธรรมดาเนี่ยก็ต้องอย่าให้แอร์และพัดลมมันเป่าโดนหน้าเราอันนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำนะครับแล้ววิธีในการแก้ไขตาแห้งเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ไปฟังดูคลิปนั้นนะครับถ้าแห้งมากแล้วทำในนั้นแล้วมันไม่หายสักทีเนี่ยอันเนี้ยอาจจะต้องไปตรวจเพราะว่ามันจะต้องมียาหยอดชนิดพิเศษนะครับยาหยอดตัวนั้นจะเป็นยากดภูมิชนิดหนึ่ง ใช้ในกรณีที่ตามันแห้งมากๆแล้วก็ทำยังไงมันก็ไม่หายนะครับแต่เราจะไม่เริ่มต้นด้วยยาตัวนั้นก่อนนะอธิบายเกี่ยวกับ Semaglutide กับ Tirzepatide การทำงานมันหน่อย Semaglutide กับ2ตัวเนี้ยมันจะเป็นยากลุ่มคล้ายๆกันแต่ว่ากลไกของมันต่างกันนิดเดียวมากๆเลยก็คือถ้าเป็นตัวกรณีของอ่า Semaglutide เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปเป็น agonist ของ glucagon like peptide 1นะครับคือ GLP-1 แต่ถ้าเป็น Tirzepatide เนี่ยมันมีกลไกนั้นเหมือนกัน1อันแต่มันก็จะมีกลไกเพิ่มอีกอันหนึ่งอันก็คือเป็นตัวที่มันไปกระตุ้นตัว glucose dependent insulinotropic polypeptide ก็คือ GIP นะก็มี2กลไกพร้อมกันในตัวเดียวกันแค่นั้นเลยนะฮะแต่ไอ้2ตัวเนี้ยก็ทำงานเหมือนกันนั่นแหละนะฮะทั้ง agonist ของ GLP-1 กับ agonist ของ GIP ก็คือทั้งคู่มันเพิ่ม insulin sensitivity นะครับ แล้วก็ตัวตัวagonist ของ GLP-1 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้ลดการหลั่งกลูคากอนด้วยดังนั้นก็จะลดน้ำตาลได้อีกทางหนึ่งนะครับแต่2องอย่างเนี่ยมันจะสามารถไปลดการเคลื่อนไหวของลำไส้ได้ซึ่งดังนั้นมันจะทำให้เราอิ่มเร็วก็เอามาใช้ในการลดความอ้วนกันนี่แหละนะฮะดังนั้นการที่มันใช้ในการลดความอ้วนพวกนี้ก็จะมีข้อเสียในบางคนก็เกิด gastroparesis ขึ้นมาทำให้ อาการของเราบางคนกินเข้าแล้วจุกนะครับกินแล้วคลื่นไส้อาเจียนได้ในบางคนส่วนปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดของมันถ้าโชคร้ายนะฉีดเข้าไปแล้วก็เป็น acute pancreatitis พวกนี้ก็เรียบร้อยนะฮะคือใช้อีกรอบหนึ่งก็เป็นอีกนะฮะก็จะไม่ควรกินไม่ควรใช้นะอาหารอะไรบ้างช่วยเรื่องผมบางไม่มีนะฮะเรื่องของเส้นผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าอ่า มันมีวิธีในการแก้ไขยังไงถ้าเป็นผมร่วงผมบางจากพันธุกรรมกรรมพันธุ์เพราะว่าผมร่วงผมบางมันมีหลายสาเหตุนะครับแต่ละสาเหตุเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะแก้ได้เสมอไปนะครับบางสาเหตุแก้ไม่ได้ด้วยบางสาเหตุก็แก้ได้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าอาหารอะไรจะไปช่วยเรื่องของผมเสมอนะครับคนไทยก็เป็นเสียอย่างงี้นะส่วนใหญ่เวลาจะมีปัญหาขึ้นมาก็ต้องกินอาหารแบบไหนอาหารเสริมตัวไหนดีวิตามินตัวไหนที่ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ผมอยากจะให้ตัดเรื่องนี้ออกจากหัวก่อนเลยครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย99%มันช่วยไม่ได้เลยนะฮะ ยกเว้นว่าคุณจะขาดสารอาหารพวกนั้นอย่างงั้นน่ะถึงจะช่วยได้เช่นสมมุติว่าบอกว่าเนี่ยเพลียจังเลยโลหิตจางทำยังไงดีจะกินตัวไหนเสริมดีผมก็บอกว่าคุณไปตรวจก่อนว่าทำไมคุณถึงโลหิตจางถ้าไปตรวจเสร็จปุ๊บโอ้ประจำเดือนเรามาเยอะนะขาดธาตุเหล็กอย่างเงี้ยกินธาตุเหล็กก็จะหายนะครับแต่ไปตรวจมาโอ้เราเป็นทาลัสซีเมียคุณกินธาตุเหล็กไปคุณก็อันตรายนะครับหรือกินโฟลิกเข้าไปมันอาจจะช่วยได้บ้างแต่มันก็จะไม่ปกติอยู่ดีนะครับโรซี่นอนกรนใช่ครับ ขอบคุณคุณแอมฟี่นะครับที่ส่งรูปหมามาให้นะครับเราให้ลูกโป่งไปแล้วกันนะฮะ
ติด social มากละเมอพิมพ์ข้อความได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับคลิปติดคนติดยาใน Philadelphia และ Vancouver น่ากลัวมากก็นั่นสินะครับก็อาจจะน่ากลัวได้เนาะ Transdermal ควบคุมไขมันในเลือดไปด้วยก็อยากจะกินก็ได้ครับแต่ว่าถ้าถามผมก็ไม่กินนะครับมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรขนาดนั้นเท่าไรแล้วบางคนถ้ามีโรคบางอย่างนะครับก็จะยิ่งทำให้ไขมันในเลือดสูงกว่าเดิมอีกต่างหากนะครับพี่ทริปถามว่ายาที่ใช้ในคนปลูกถ่ายปอดมีประมาณกี่ตัวตัวไหนที่ราคาแพงมากยากดภูมิเนี่ยจะมีทั้งหมด3ตัวนะครับถึงแม้ว่าผมจะชู2นิ้วก็ตามมันต้องเป็น3นิ้วนะครับคือตัวหนึ่งเราเรียกว่า calcineurin inhibitor ตัวนี้เป็นยาตัวหลักเลยก็คือ tacrolimus กับอีกตัวหนึ่งคือ cyclosporin A ตัวที่2คือสเตียรอยด์ตัวที่3ก็คือยาที่เรียกว่า cell cycle inhibitor นะครับตัวหนึ่งก็คือ mycophenolate อีกตัวหนึ่งคือ azathioprine นะครับเราจะมียาทั้งหมด3ตัวเป็น backbone เป็นยาที่ใช้ในการกดภูมิคือตัวที่กลุ่มที่ดีที่สุดก็คือเป็น tacrolimus mycophenolate กับ prednisolone นะครับ3ตัวส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นยาที่ใช้ในการป้องกันไม่ให้เราการมีการกำเริบของเชื้อที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายนะครับเช่นเชื้อ CMV อย่างเงี้ยเราก็จะกิน Valganciclovir นะครับตัวนี้เป็นหลักหรือถ้าเกิดคนที่ไม่มี CMV ในร่างกายเลยเรามีแต่ herpes อยู่ในร่างกายหรือมีพวกงูสวัสด์ในร่างกายเราก็จะกิน Valacyclovir นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีอย่างอื่นอีกนะมียาตัวที่ใช้ในการป้องกันการติดเชื้อราอย่างหนึ่งที่เรียกว่าPneumocystis jirovecii pneumonia ตัวนี้ก็จะต้องกินพวก Bactrim อย่างเงี้ยกินไปตลอดชีวิตนะหยุดไม่ได้ถ้าคนแพ้ Bactrim หรือกินมันไม่ได้เพราะว่ามีผลเสียทางด้านโพแทสเซียมสูงพวกนี้เราก็จะกินกลุ่มที่เรียกว่า Atovaquone ซึ่งมันเป็นยาที่ใช้ในการรักษามาลาเรียนะฮะก็จะใช้ตัวนี้ได้นะแต่ตัวนี้มันไม่อร่อยมันขม แล้วมันก็ไม่มาในรูปแบบเม็ดด้วยมันมาแต่รูปแบบน้ำนะแล้วมันไม่อร่อยจริงๆบางคนกินแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนก็มีนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยคือยาที่ใช้ในการรักษาผลข้างเคียงที่มาจากยาพวกนี้แหละบางคนกินแล้วโพแทสเซียมสูงก็ต้องกินยาขับโพแทสเซียมบางคนใช้ยาพวกนี้แล้วเป็นเบาหวานก็ต้องมียาเบาหวานใช้ยาพวกนี้แล้วเป็นโรคความดันก็มียาความดันอีกนะครับเนี่ยก็จะมียาพวกนี้นะครับตัวไหนที่แพงที่สุด จะมีตัวที่เรียกว่า Valganciclovir เป็นยาที่ใช้ในการป้องกันไม่ให้เกิดตัว CMV ขึ้นมานะครับมันเป็นไวรัสที่เราไม่ชอบเลยในคนที่ปลูกถ่ายปอดเพราะว่าไวรัสตัวนี้จะทำให้เกิดการต่อต้านปอดทั้งแบบฉับพลันแล้วก็แบบเรื้อรังได้นะครับแล้วก็ตายได้เหมือนกันตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณเอ่อไม่มี Insurance แล้วอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเดือนละ$4,000 $4,000นะแสนกว่าบาทแค่แค่ยาตัวเดียวเลยนะครับแล้วคุณคิดดูไม่ใช่ยาตัวเดียวมียาตัวอื่นอีกเยอะแยะนะครับตัวนี้แพงที่สุดแล้วครับคุณลูกชายก็บอกว่าแวะไปหาหมอมานี่ก็ตื่นกลับมาฟังอีกนะครับดีเลยครับวันก่อนผมก็คุยเรื่องของการปลูกถ่ายปอดนะทำเป็นคลิปที่ผมสอน Fellow เอามาให้ดูนะบอกแล้วว่ามันยากเอ๊ยมันง่ายมันยากสำหรับคนทั่วไปแต่มันก็ไม่ใช่ยากสำหรับหมอนะครับหมอทั่วไปฟังก็อาจจะเข้าใจ ลำไส้แปรปรวนอาการอะไรก็มีได้ทั้งปวดท้องและตดบางคนก็ท้องเสียนะครับบางคนก็ท้องผูกนะครับอืมมันมีทั้งแบบท้องผูกเรียกว่า IBS with constipation นะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ IBS with diarrhea นะครับเป็นทั้งคู่นะแล้วแต่คุณจะเป็นแบบไหนบางคนก็มีทั้งคู่ปนกันนะรายละเอียดผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเรื่อง IBS นะไทยทำรัง transplant ได้หรือเปล่าได้ครับแต่ผลการทำมันไม่ค่อยดีแล้วก็นานๆมันมีสักทีหนึ่งเช่น2-3ปี3-4ปีมีสัก1เคสอย่างงี้เป็นต้นนะครับ รักษาเข่าเสื่อมด้วย PRP ได้จริงหรือเปล่า PRP เนี่ยมันสำหรับผมนะไม่ค่อยได้ผลเท่าไรนะแล้วมันแพงด้วยแพงโดยใช่เหตุแล้วประกันไม่จ่ายอีกต่างหากนะอืมเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่า PRP เนี่ยมันสกัดมาจากเลือดของคุณเองนั่นแหละ platelet rich plasma คือเขาต้องเจาะเอาเลือดของคุณมาแล้วก็ปั่นเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำเลือดที่มันมีเกล็ดเลือดอยู่ในนั้นโดยมีความเชื่อในทางทฤษฎีว่าในนั้นเนี่ยจะมี growth factor หรือสารที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโตแล้วก็เกิดการซ่อมแซมตัวเองจากนั้นพอได้ตัวนี้ปุ๊บก็จะเอามาฉีดเข้าตำแหน่งต่างๆทำให้เกิดการซ่อมแซมในส่วนนั้นในที่นี้ก็คือข้อ
นะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้เรารู้ในทางทฤษฎีเหมือนกันว่ายิ่งคุณแก่เท่าไรเนี่ยนะครับสารที่ทำให้เป็น growth factor ต่างๆมันจะลดลงไปตามวัยคุณสุขภาพไม่แข็งแรงสารตัวนี้ก็จะลดลงไปนะครับคุณอ้วนคุณเป็นเบาหวานคุณเป็นคนเครียดคุณนอนไม่พอคุณคิดมากคุณขี้บ่นสารตัว growth factor เนี่ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆมันหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณมีข้อเข่าเสื่อมแล้วตอนนั้นคุณอายุเยอะ คุณมีโรคประจำตัวมหาศาลคุณเป็นคนเครียดง่ายวันๆคุณหน้าตาแบบขมวดคิ้วยนอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับนอนก็ไม่หลับนะครับแปลว่า growth factor ของคุณเยอะของคุณน้อยใช่ไหมงั้นถ้าทำ PRP ออกมาไปฉีดคุณไม่มี growth factor นั่นก็แปลว่าอะไรนะฉีดฟรีเสียตังค์ไม่ได้ผลนะครับแล้วถ้าถามผมเนี่ยเป็นวิธีที่มันไม่ค่อยได้ผลนะมันได้ผลแค่บางคนแล้วไม่มีอะไรการันตีด้วยว่าของคุณจะได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่มีการตรวจล่วงหน้าด้วยว่าเฮ้ย ฉันเด็กฉันฉีดไปจะต้องได้ผลฉันแก่แล้วฉันฉีดไปต้องไม่ได้ผลแน่นอนไม่มีใครบอกได้เลยนะครับกินมาม่าทุกวันเป็นอะไรไหมเป็นครับหัวใจหยุดเต้นแต่หายใจได้กับไม่หายใจแต่หัวใจเต้นเป็นไปได้ไหมครับเป็นไปได้ครับถ้าหัวใจหยุดเต้นมันจะไม่หายใจครับก๊าซไข่เน่าเกิดจากทานอาหารส่วนบนได้ไหมครับไม่ได้ต้องเกิดจากส่วนล่างนะครับอาการที่มองภาพเป็นสีเหลืองเป็นอาการของโรคอะไรครับ เป็นโรคคิดไปเอง1โรคแล้วนะครับแล้วก็ยาบางจะตัวที่เป็นพิษเช่น Digoxin เนี่ยนะครับ Voriconazole ก็จะเห็นภาพเป็นสีเหลืองได้นะครับแล้วก็ตาที่ทำให้มองเห็นสีเพี้ยนก็จะมี Ethambutol อีกตัวหนึ่งนะครับตามเนี่ยสีเพี้ยนได้นะครับ ถ้าอ้วนพุงใหญ่โรค Caput Mendoza มันจะซ่อนอยู่ใต้พุงแบบที่เราไม่รู้ตัวหรือไม่ครับ Caput Mendoza จะเกิดขึ้นได้ในกรณีเดียวคือคุณต้องมีความดันในระบบหลอดเลือดดำในช่องท้องมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่า Caput Mendoza เนี่ยคือใครไม่รู้จักนะตรงสะดือเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดดำนะครับถ้าเส้นเลือดดำเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไหลกลับไปตามปกติที่มันควรจะไหลได้เนี่ยมันจะโป่งพองออกมารอบๆเส้นเลือดดำทำให้มันเหมือนเป็นหัว Medusa เป็นหัวงูเนี่ยนะอยู่รอบๆสะดือพวกนี้จะเกิดขึ้นในกรณีที่มันมีความดันในตับที่สูงเช่นเป็นโรคตับแข็งหรือว่าเส้นเลือดที่มันจะเข้าไปที่ตับเนี่ยมันมีการอุดตันต่างๆแล้วก็อุดตันเป็น เวลานานเรื้อรังไม่ใช่ว่าเพิ่งอุดใหม่ๆนี่ไม่ได้นะอุดมานานๆนะครับถึงจะเป็นเช่นนั้นนะครับแล้วคนที่เป็นโรคตับแข็งแล้วไม่มีคนไหนอ้วนสักคนนะครับมันจะผอมหมดทุกคนนั่นแหละครับเพราะว่ามันใช้พลังงานไปเยอะมากเลยนะครับอืมตาบวมโตข้างหนึ่งไม่เจ็บไม่เกิดอุบัติเหตุอาการเริ่มแรกของโรคอะไรไหมก็น่าจะเป็นได้หลายโรคนะครับแต่บอกไม่ได้ว่าโรคที่คุณเป็นนั้นเป็นอะไรดังนั้นต้องไปตรวจนะครับ ผมชอบทานผักแบบหลากหลายไหมถ้ามันมีให้ทานก็ทานนะครับปากแห้งปากขมเกิดจากอะไรเกิดจากกินน้ำไม่พอนะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับน้ำตาลอันตรายมากขนาดนั้นเลยครับถ้าเกิดคุณกินเยอะก็อันตรายมากอย่างนั้นแต่ถ้าไม่กินเยอะก็ไม่ได้ถือว่าอันตรายอะไรนะครับผลดีผลเสียของการยิงเลเซอร์ที่ดวงตาปัจจุบันอายุ65อืมอันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องถามคุณหมอเขาเลยนะถ้าคุณหมอเขาแนะนำว่าคุณยิงเลเซอร์ต้องถามว่ายิงไปทำไมคุณเป็นโรคอะไรถึงต้องยิงนะครับแต่ละอย่างเนี่ยยิงไม่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยิงที่จอประสาทตานะครับถ้าหมอเขาบอกว่าคุณต้องยิงเลเซอร์แล้วแหละถ้าคุณไม่ยิงอะโอกาสที่คุณจะตาบอดเนี่ยสูงโอกาสที่การมองเห็นจะแย่ไปกว่าเดิมเนี่ยสูงนะครับการยิงแน่นอนว่ามันทำให้การสูญเสียของมันจะทำให้เกิดการสูญเสียการมองเห็นในส่วนที่มันโดนยิงไปนะ แต่มันจะป้องกันไม่ให้คุณสูญเสียไปมากกว่านั้นนะครับดังนั้นแปลว่าถ้าหมอเขาแนะนำแปลว่าคุณควรจะต้องทำนะครับถ้าไม่ทำข้อเสียของมันก็คือคุณจะตาบอดได้ง่ายๆนะครับแล้วบอดเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครบอกได้ด้วยถ้าบอดแล้วเนี่ยตาถ้าบอดแล้วหรือสูญเสียการมองเห็นแล้วเราไม่สามารถกู้มันกลับมาได้เข้าใจตรงนี้ไว้เลยนะ
ถ้าเส้นประสาทตาหรือจอประสาทตาเสียเสื่อมหรือมันลอกหลุดคุณไม่มีทางรักษาฟังตรงนี้ไว้ไม่มีทางรักษาไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับดังนั้นสายตาเราเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าจะมีปัญหาต้องแก้มันตั้งแต่แรกนะครับเช็กกี่รอบที่จะไม่ลืมของที่เราผ่าตัดไว้ก็น่าจะอย่างน้อย2 รอบนะครับ Bisoprolol มีผลเสียต่อไตไม่มีผลเสียต่อไตครับเราไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะเวลาคนกินยาเนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องไตนะหมอเขาจะเป็นคนสนใจเองนั่นแหละคือมีความเชื่อผิดๆอยู่อย่างหนึ่งนะครับจากหมอชาวบ้านจาก Influencer นะครับจากคนที่ขายอาหารเสริมบอกว่ากินยาเยอะๆแล้วจะทำให้ไตมันเสียนะครับซึ่งไม่จริงนะไม่จริงเลยมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะกินเยอะแล้วไตเสียนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาแก้ปวด NSAIDs นะครับที่คนส่วนใหญ่ก็จะไปหามากินแล้วก็ไม่เคยสนใจเรื่องไต ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้คนพวกเนี้ยทำไมเขาถึงไม่สนใจเรื่องไตเหตุผลอะไรนะครับทำไมถึงแบบว่าเฮ้ยไปเอายาแก้ปวดตัวนี้มากินแก้ปวดเมื่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยเราสนใจว่าไตจะวายหรือเปล่าไม่มีคนสนใจแต่พอเป็นยาตัวอื่นปุ๊บสนใจขึ้นมาทันทีเลยอุ๊ยกินยาเบาหวานแล้วไตวายจริงไหมยาไขมันทำให้ไตเสื่อมหรือเปล่ายาลดความดันไตมันจะพังหรือเปล่ากินยา3-4ตัวนี่มันจะไหวเหรอไตของเรานะครับ เนี่ยคนเรามันเป็นอย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเหตุผลอะไรทำให้คนเราเชื่อในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องมีปัญหานะแต่พอเป็นเรื่องอื่นกลับเชื่อเฉยเลยเฮ้ยสมุนไพรตัวนี้ว่าดีนะมันบำรุงไตบำรุงตับบำรุงสายตาน้ำยาตัวนี้มันดีอาหารเสริมตัวนี้มันดีวิตามินตัวนี้มันดีที่อย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครสนใจว่ามันจะเป็นมีปัญหาหรือเปล่าเนาะประหลาดจังนะครับแก้ลมพิษเรื้อรังเป็นมานานต้องไปหาหมอแล้วครับ ถ้าเป็นมานานผมแนะนำว่าคุณต้องไปหาหมอผิวหนังหรือไม่ฉะนั้นก็หมอทางด้านภูมิคุ้มกันครับเพราะว่าไม่สามารถใช้ยารักษาแบบปกติได้นะแล้วถ้าเป็นเรื้อรังบางทีไม่มีทางหายตลอดชีวิตมันมีวิธีก็คือคุมมันให้ได้ด้วยยาบางตัวถ้าเกิดกินยาแล้วมันคุมได้ตลอดนะไม่เกิดขึ้นนะคุณก็กินยาอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิตไม่ต้องสนใจมันนะแต่ถ้าเกิดว่ามันกินแล้วเอาอยู่ก็ต้องมียาฉีดบางตัวที่ใช้ได้นะครับ เป็น SVT 1ครั้งผ่านมาครึ่งปีแล้วยังไม่เป็นอีกควรทำ ablation เลยไหมครับข้อเสียอย่างไรในอนาคตไม่มีข้อเสียในอนาคตมีแต่ข้อดีครับข้อดีก็คือมันจะไม่เป็นอีกนะครับถ้าไปจี้ในจุดที่มันเป็นนะครับแต่ข้อเสียก็คือมันเจ็บตัวเสียตังค์นะครับในการที่จะไปทำในตอนนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นแค่ครั้งเดียวคุณต้องไปถามตัวเองก่อนว่าตอนนั้นทำไมมันเป็นได้มันมีตัวกระตุ้นมีเหตุผลชัดเจนไหม ถ้ามีแบบชัดเจนแล้วตอนนี้คุณไม่มีเหตุผลนั้นอยู่อีกแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็ไม่เป็นอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเหตุผลอยู่ๆมันทำไมเป็นได้ก็ไม่รู้ณตอนนั้นเฮ้ยเป็นได้ยังไงก็ไม่รู้ไอ้อย่างเงี้ยในอนาคตมีโอกาสเป็นอีกนะครับการกอดหมอนข้างช่วยลดการสะดุ้งตอนตื่นอันนี้น่าจะเป็นแค่ความรู้สึกปลอดภัยบางอย่างเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้จำเป็นว่ากอดแล้วมันจะลดการสะดุ้งตอนนอนนะครับ ประวัติตั้งแต่ว่าแพ้ Penicillin Sulfaxactrim แต่ไม่เคยรู้ว่าแพ้แล้วอาการเป็นยังไงแพ้จริงหรือเปล่าไปตรวจโรงพยาบาลเขาไม่ทำให้บอกว่าเสี่ยงที่จริงเราเป็นต้องรู้ไหมทำไงให้เขาเทสต์ให้จ่ายตังค์ให้มากพอเขาจะเทสต์ให้นะครับเรื่องนี้ไม่ได้ยากอะไรเลยนะส่วนใหญ่แพ้ Penicillin ในเด็กเนี่ยไม่ใช่การแพ้จริงๆนะครับเทสต์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแพ้เท่าไรนะครับไอ้แต่แพ้ซัลฟาเนี่ยน่าจะแพ้จริงนะ ส่วนใหญ่เนี่ยในทางการแพทย์มันต้องขึ้นอยู่กับคุณมีความจำเป็นจะต้องใช้ยาตัวนั้นหรือเปล่านะครับมีโรคที่จำเป็นต้องใช้ยาตัวนั้นไหมนะครับถ้ามีปุ๊บเนี่ยการเทสต์การแพ้จะมีความสำคัญขึ้นมาแล้วแต่ถ้าไม่มีความจำเป็นต้องใช้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่สนใจไปเทสต์ให้นะครับอย่าง Penicillin เนี่ยก็มีการเทสต์ได้ไม่ได้ยากอะไรก็เป็น Penicillin Challenge คือใช้ขนาดต่ำๆแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยทั่วไปของผมเนี่ยที่ใช้ก็คือคนไข้ก่อนการปลูกถ่ายปอดเพราะว่าเราจะมียาบางตัวที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Penicillin ได้นะครับเรียกว่ามี cross sensitivity ได้นะครับถ้ามันมีการแพ้รุนแรงเนี่ยก็จะเทสต์ก่อนว่าคุณแพ้จริงหรือเปล่านะเช่นสมมุติว่า
เราจะให้ยากลุ่ม Penicillin เนี่ยนะครับมันนี่สำหรับคนทั่วไปนะแล้วก็สำหรับหมอที่หมอเด็กๆแล้วกันหมอคนแก่เนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับคือ Penicillin กับยากลุ่มไซตัว Cyclosporin ไม่ใช่ Cyclosporin Cephalosporin นะครับ Cephalosporin กับ Penicillin 2ตัวเนี้มันจะมี cross reaction กันได้นะครับหมายความว่าถ้าคุณแพ้ Penicillin คุณมีโอกาสที่จะแพ้กลุ่มCephalosporin ได้นะฮะ แต่ Cephalosporin เนี่ยมันมี5 generation ในปัจจุบันนี้นะครับการที่คุณแพ้ penicillin บางทีเนี่ยคุณใช้ Cephalosporin ได้เพียงแต่ว่าถ้าแพ้แบบรุนแรงเนี่ยมันต้องเทสก่อนเพราะว่ามีโอกาสที่จะ cross react กับ Cephalosporin โดยเฉพาะ generation ที่1และ2ได้แต่3 4 5เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาอย่างไรก็ตามมันไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีปัญหาเสมอไปมันอาจจะมีก็ได้ดังนั้นต้องมีการเทสก่อนถ้าคุณมีความจำเป็นจะต้องใช้แล้วก็คุณมีการแพ้รุนแรงนะครับอืม ส่วนแบล็กพิมพ์หรือซัลฟาในคนไทยก็มีการแพ้กันเยอะแล้วบางครั้งถ้ามันแพ้แบบรุนแรงเช่นเป็นแพ้แล้วแบบโอ้ปากลอกผิวหนังลอกแพ้รุนแรงอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องเทสต์แล้วถ้าเทสต์แล้วก็แย่แน่นอนนะครับอืม บางครั้งเราสามารถทำวิธีที่เรียกว่า desensitization ได้ก็คือการที่ถ้าเราอยากจะใช้ยาตัวนั้นจริงๆเนี่ยมีวิธีให้ใช้ได้เหมือนกันแล้วค่อยๆให้ยาเข้าไปทีละนิดจนกระทั่งทนได้แล้วก็ให้ยาในขณะที่รักษาคือขนาดสูงที่ใช้ในการรักษาแล้วก็ให้จนจบคอร์สในการรักษาหลังจากนั้นหยุดนะครับถ้ามีความจำเป็นต้องใช้ยาตัวนั้นอีกก็ต้องทำ desensitization ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณคลิปถามว่าป้าบ้านเพื่อนบ้านกำลังผ่าข้อสะโพกอยู่นะครับข้อเสื่อมผ่าเข้าไปแล้วผ่าแบบไหนดีที่สุดด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านหน้าอันเนี้ยผมว่ามันแล้วแต่ความชำนาญของหมอนะครับส่วนใหญ่เขาจะผ่ากันข้างๆนะอืมแล้วแต่ความชำนาญของหมอเนี่ยมันไม่มีแบบไหนดีกว่าแบบไหนนะครับคือว่าแบบไหนเนี่ยมันสะดวกที่สุดแล้วก็ส่วนใหญ่พวกนี้เข้าไปพวกก็จะตัดหัวกระดูกทิ้งนะครับ หรือจะตอนะแล้วก็เอาข้อสะโพกเทียมที่เป็นเหล็กเนี่ยเข้าไปใส่พร้อมกับเอาเบ้าเทียมเข้าไปใส่นะครับดังนั้นก็เป็นวิธีในการผ่าตัดถ้าเกิดว่าวิธีไหนที่เขาผ่าเข้าไปแล้วหมอคนนั้นเขาชำนาญวิธีเนี้ยมากที่สุดให้เลือกวิธีนั้นเพราะว่าถ้าเราไปเลือกหมอวิธีที่หมอเขาไม่ชำนาญเนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะมีปัญหาได้หรือผ่านานกว่าปกตินะครับเจ็บก็เยอะต้องดึงกล้ามเนื้อเยอะแยะไม่หมดอันนี้ก็จะเจ็บเยอะกว่าปกตินะครับ ทำไมคนเป็น SE มักเป็นไตต้องเขียนผิดนะครับต้องบอกว่ามักเป็นโรคไตไม่ใช่มักเป็นไตนะครับไตไม่ใช่โรคไตเป็นอวัยวะนะครับต้องมักเป็นโรคไตนะครับเพราะว่ามันมีแอนติบอดีที่ไปทำลายไตได้นะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจำเป็นต้องเป็นโรคไตนะบางคนก็ไม่มีโรคไตเหมือนกันนะครับไม่กล้าเข้าสังคมมีคำแนะนำหรือเปล่ามีครับถ้าเป็นรุนแรงมากเนี่ยต้องไปหาจิตแพทย์ แต่ถ้าแบบไม่รุนแรงเช่นแบบเข้าไปสังคมได้เหมือนกันนะแต่มันประหม่าแล้วมันก็ไม่เชิงประหม่ามากนะมันประหม่านิดหนึ่งเรายังพอเข้าได้อยู่อย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้การเริ่มค่อยๆเข้าสังคมเรื่อยๆเริ่มเข้าสังคมเล็กๆก่อนนะครับเริ่มจากคนที่มันใกล้ชิดเข้าบ่อยๆแล้วก็ค่อยไปสังคมที่มันใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้จะดีนะครับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท C4 กายภาพบำบัดหายหรือเปล่าหายในบางคนครับถ้าเป็นเยอะก็จะไม่หายถ้าเป็นน้อยก็มีโอกาสหายนะ ยาทุกตัวไม่ได้ผ่านตับผ่านไตใช่ไหมต้องทานยาทุกวันเลยยาบางตัวผ่านตับผ่านไตครับแต่ไม่ต้องกังวลสิ่งที่เราต้องกังวลก็คือถ้าคุณไม่กินยาไอ้โรคที่คุณเป็นเนี่ยจะแย่นะครับสมมุติคุยกับคน5คนแล้วบอกว่ากินยาเยอะแล้วไตวาย4คนอันเนี้ยไม่มีจริงนะครับส่วนใหญ่ที่กินยาเยอะแล้วไตวายเนี่ยเป็นเพราะไอ้โรคที่คุณเป็นอยู่เนี่ยแหละมันคุมไม่ได้นะครับมันเลยทำให้ไตวายเช่นคนที่มีความดันโลหิตสูง ไอ้พวกนี้แหละถ้าคุมไม่ได้นะไตมันวายไม่ต้องมาโทษยาเลยมันโทษโรคที่คุณคุมไม่ได้นี่แหละหรือคุณเป็นเบาหวานไปถึงหมอเขาบอกโอ้เนี่ยจ่ายยาเพิ่มขึ้นทุกวันเลยกินยาตัวนั้นกินยาตัวนี้โอ้กินยาความดันกินไขมันเนี่ยเห็นไหมถึงไตวายไม่ใช่ครับที่ไตมันวายเพราะโรคที่คุณเป็นเนี่ยมันคุมไม่ได้คุณตามใจปากของคุณมากเกินไปคุณไม่ออกกำลังกายเลยคุณยังกินเค็มอยู่ตามใจปากคุณกินหวานตามใจปากมันก็เป็นอย่างนั้นสินะไม่ต้องโทษที่ตัวยาครับโทษตัวคุณนั่นแหละครับนะ อืม
Bell Palsy โอกาสหายไหมมีครับแต่ก็มีโอกาสไม่หายเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสหายแล้วก็ไม่ปกติเหมือนกันมีวิธีตรวจอย่างไรว่ายาที่เรากินสมุนไพรมีส่วนผสมสเตียรอยด์หรือไม่ส่งไปให้อยตรวจทำได้เท่านั้นครับหรือกรมวิทย์เราไม่สามารถตรวจได้ด้วยตัวเองครับไม่มีวิธีในการบอกได้เลยอายุ35ทำ LASIK เพราะสั้น400คุ้มกับถ้าทำหรือเปล่าก็ไปถามหมอเขาดีกว่านะครับคือมันก็ทำได้นะแต่ข้อดีข้อเสียให้ไปถามหมอตานะครับที่เขาเป็นคนทำนะครับ หัวแม่เท้าเอียงหลักเราก็จำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่าไม่ได้จำเป็นครับมันขึ้นแต่ว่าเรามีอาการมันเจ็บมันไปกดเยอะๆไหมหรือมันน่าเกลียดไหมนะครับแล้วแต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันน่าเกลียดจังเลยมันปูดมันโปนมันกดเยอะนะครับเจ็บอันนี้ก็ผ่านะครับคุณไหมก็มานะครับก็ทำ lab สนุกไหมครับวันอาทิตย์นะกินเหล้าสลับกับ Lorazepam ก็ไม่ควรนะครับ เคี้ยวปลาหมึกเต่าทองแล้วปวดกราม2วันยังไม่หายกินยาอะไร Ibuprofen แล้วกันแล้วก็ให้เราเอาน้ำเย็นๆประคบกรามไว้หน่อยนะครับถ้าไม่หายก็ไปหาหมอได้เลยนะครับน้ำเหลืองคืออะไรมันอยู่ในเลือดเกี่ยวกันกับแดงและดำหรือเปล่าน้ำเหลืองเนี่ยก็คือน้ำในเลือดของเรานี่แหละที่มันออกไปจากเส้นเลือดของเรานะครับแล้วมันก็จะมีระบบไหลเวียนน้ำเหลืองอีกระบบหนึ่งเลยมันเป็นคล้ายๆระบบเส้นเลือดของเรานี่แหละนะวิ่งคู่ขนานไปกับไอ้หลอดเลือดของเราพวกเนี้ยนะครับ คือมันก็เป็นอีกทางหนึ่งซึ่งใช้ในการนำเอาน้ำที่ออกไปจากเส้นเลือดเนี่ยเข้าไปสู่ระบบไหลเวียนเลือดอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยมันจะมีการรั่วของน้ำในเลือดออกไปข้างนอกอยู่แล้วนะครับในระบบน้ำเหลืองของเราเนี่ยก็จะมีหน้าที่อย่างอื่นอีกก็คือหน้าที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันนะก็จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันอยู่ในนั้นด้วยแอนติบอดีเนี่ยก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับมีหน้าที่ในการนำไขมันเข้าสู่ระบบหลอดเลือดก็มีหน้าที่ในการทำแบบนั้นเหมือนกันนะฮะอืม Tramadol ถึงไตไหมครับไม่ถึงไตครับกินอาหารซ้ำทุกวันเท่ากับไม่ดีหมายถึงอาหารเช่นโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเหรอครับไม่ใช่ครับอาหารซ้ำทุกวันหมายความว่าคุณกินอาหารแบบเดิมเนี่ยทุกวันต่อเนื่องเช่นคุณกินมาม่าทุกวันคุณกินแตงโมทุกวันคุณกินข้าวมันไก่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับในความเชื่อถ้าว่าอะไรมาจากสมุนไพรหรือธรรมชาติเป็นสิ่งที่ปลอดภัยก็ไม่จริงนะครับ กินสมุนไพรไตวายมาแล้วกินลูกเนียงอย่างเงี้ยไตวายนะครับใช่ไหมครับกินสมุนไพรบางตัวก็ตับวายนะครับก็เยอะแยะไปหมดนะครับสมุนไพรหลายๆตัวที่แบบไม่มีใครรู้ว่ามันกินแล้วเป็นยังไงนะครับ IF หวัง Autophagy ช่วงฟาสต์กินกาแฟดำกับ ACV ได้หรือเปล่าก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับระวังแล้วกัน ACV กินแล้วมันปวดท้องนะเวตและคาร์ดิโอ1วันกินไข่4ฟองได้หรือเปล่าถ้าอายุ50ก็กินได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปตรวจด้วยว่าไขมันของเรามันไม่สูงจนเกินไปนะครับ เรื่องกระเดาไหลไม่ทราบสาเหตุถ้าไม่ทราบสาเหตุไปหาหมอครับไม่ทราบสาเหตุอย่าอยู่กับที่นะครับมันต้องมีสาเหตุนะครับไม่ชอบเลยว่าคุณหมอเลี้ยงไข้ไม่มีมันไม่มีคำว่าเลี้ยงไข้ในปัจจุบันแล้วนะสมัยก่อนก็ไม่มีเลี้ยงไข้ตอนนี้ก็ไม่มีเลี้ยงไข้ผมยังไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงเลยไข้เนี่ยนะครับเลี้ยงแล้วไข้มันจะโตขึ้นเหรอครับนะไม่มีนะอันนี้เป็นคำพูดที่ไม่มีจริงนะครับเป็นคำพูดที่ฟังต่อๆกันมาแล้วก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ ไม่มีหมอคนไหนเขาอยากจะรักษาให้คุณไม่หายนะเขาอยากจะรักษาให้คุณหายทั้งนั้นแหละแต่เขาจะรักษาได้ถูกทางหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางทีรักษาคนหนึ่งไม่หายคนหนึ่งไม่หายอาก็จะบอกว่าหมอเลี้ยงไข้แต่เปล่าเลยคือมันอาจจะรักษาไม่ถูกทางมันก็เลยไม่หายแล้วบางทีก็เป็นความผิดของหมอที่หมอไม่รู้แต่บางทีเนี่ยไม่ใช่ความผิดของหมอนะเพราะว่าโรคของคุณเองเนี่ยในวันแรกมันไม่ชัดวันที่2มันไม่ชัด
มันไปชัดเอาวันที่5ที่6คุณเปลี่ยนหมอมาแล้ว3คนหมอคนที่3มาดูวันคุณวันที่5พอดีโอ้โฮยังไม่เป็นโรคนี้แน่นอนนะครับก็อ้าวก็อาการคุณมันชัดตอนนี้นี่ใครๆดูตอนนั้นก็ต้องรู้แล้วว่าเป็นโรคอะไรก็ต้องรักษาได้สิถูกไหมครับเปลี่ยนตัวเหม็นควรไปหาหมอผิวหนังควรไปหาหมอผิวหนังครับหมอ GP ส่วนใหญ่ก็ไม่รู้หรอกครับนะอย่างดีรักแร้เหม็นก็มี deodorant ใช้กันตั้งหลายตัวนะครับเรื่องอาหารการกินก็มีความเกี่ยวข้องดูเคยกินเห็ดเผาะไหมเคยนะครับ แอสไพรินเป็นสารตั้งต้นของมอร์ฟีนใช่ไหมครับไม่ใช่เลยครับคนละเรื่องกันเลยเนาะนอนดึกบ่อยๆส่งผลเสียอะไรบ้างนะครับเยอะแยะนะครับนอนดึกบ่อยเนี่ยไม่จริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้านอนไม่พอเช่นนอนดึกแล้วคุณต้องตื่นเช้าทุกครั้งแล้วคุณง่วงอยู่ทุกทางเนี่ยอันนี้มีปัญหาแน่นอนนะความจำก็จะไม่ดีนะครับสมาธิก็จะสั้นลงนะหงุดหงิดง่ายอารมณ์ไม่ดีแปรปรวนง่ายนะครับมีโรคซึมเศร้าตามมาโรคความดันโลหิตสูงจะมาไขมันสูงได้นะครับโรคอ้วนก็ตามมาภูมิต้านทานก็จะต่ำกว่าคนอื่นเขานะครับการตอบสนองต่อการฉีดวัคซีนก็จะไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับพวกเนี้ย นะโรคภูมิคุ้มกันต่างๆก็จะมามะเร็งก็จะถามหานะครับมันมาเป็นชุดเลยนะครับแพ้ยาซัลฟาแต่กินยาในตระกูลซัลฟาได้นะครับเอ่อไม่แน่เสมอไปนะมันขึ้นอยู่กับคุณแพ้ยังไงถ้าแพ้รุนแรงนี่กินไม่ได้สักตัวเลยนะครับอืมอย่างเช่นถ้าคุณแพ้ซัลฟานี่คุณกิน Bactrim ไม่ได้แน่ๆนะแพ้ซัลฟากิน NSAIDs ก็ไม่ได้แน่ๆนะครับจะมี NSAID บางตัวเช่น COX-2 inhibitor เท่านั้นแหละที่อาจจะพอทานได้เช่น etoricoxib นะครับ valdecoxib rofecoxib พวกเนี้ยอาจจะพอทานได้นะครับอาจจะนะไม่แปลว่าคุณทานได้เสมอไปนะครับ แล้วถ้าแพ้ซัลฟาแบบรุนแรงมากๆเลยเนี่ยยาขับปัสสาวะบางตัวก็ทานไม่ได้เหมือนกันนะครับเช่น hydrochlorothiazide furosemide เนี่ยทานไม่ได้นะครับต้องไปทานตัวแปลกๆเช่นตัวที่เรียกว่า ethacrynic acid นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวที่ไม่มีซัลฟาอยู่ข้างในนะครับถ้าสำหรับคนที่แพ้ซัลฟาแบบรุนแรงโหดๆเนี่ยใช้ยาขับปัสสาวะตรงนั้นตัวอื่นไม่ได้ต้องใช้ตัวนี้เนี่ยแหละแต่ตัวนี้ก็เป็นข้อเสียเพราะว่าเราไม่ทำไมไม่ใช้ตัวนี้เป็นตัวแรกเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันมีข้อเสียที่ทำให้เส้นประสาทหูเสียได้เป็นตัวแรกๆเลยนะแล้วก็โอกาสที่ทำให้เส้นประสาทหูเสียมันสูงที่สุดเมื่อเทียบกับตัวอื่นๆนะครับเราก็จะไม่ใช้ยาตัวนี้เป็นตัวแรกนะทำไมเวลาดูหนังซีรีส์บางครั้งถึงร้องไห้ไปกับนักแสดงเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวนะครับแค่นั้นเลยตอนหิวทำไมแขนขาไม่มีแรงก็ขาดพลังงานครับแต่ไม่ควรกินน้ำตาลเข้าไปทันทีใช่ไหมครับไม่เกี่ยวครับทานได้ทันทีนะครับ โรค Tics คิดย้ำทำควบคุมยังไงควบคุมโดยการใช้ยาเป็นหลักนะครับโรคนี้ต้องใช้ยานะไม่ใช้ยาไม่หายแน่นอนหยุดปุ๊บมันก็เป็นเยอะนะครับตับแข็งทานเผ็ดเล็กน้อยได้ไหมได้ครับใช้เครื่องช่วยหายใจนานแล้วปอดติดเชื้อน้ำท่วมปอดโคม่ากรณีนี้เป็นไปได้ไหมว่าน้ำท่วมปอดจะเกิดจากการติดเชื้อรุนแรงอ่าถ้าเป็นน้ำท่วมปอดจริงๆเนี่ยไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อครับมันเกิดจากการที่อวัยวะต่างๆของคุณทำงานไม่ดีเช่นหัวใจมันเสียไปแล้วนะครับหรือว่าไตมันวายไปไอ้อย่างเงี้ยน้ำท่วมปอดได้นะครับ แต่การติดเชื้อในปอดเนี่ยที่มันทำให้ลักษณะเหมือนมีปอดมีน้ำอยู่ในปอดเนี่ยอันนั้นไม่ใช่จากการที่คุณน้ำท่วมปอดจริงๆมันเป็นจากการที่มีน้ำรั่วออกมาเพราะว่าการอักเสบจากการติดเชื้อในปอดอันนี้เราเรียกภาวะนี้ว่า ARDS นะครับอืมภาวะเนี้ยคือ Acute Respiratory Distress Syndrome ไอ้พวกนี้คือการที่มีน้ำและโปรตีนรั่วออกมาจากเนื้อเยื่อปอดเข้ามาสู่หลอดลมแล้วก็ถุงลมทำให้หายใจไม่ได้นะนี่เป็นภาวะพิเศษไม่ใช่ภาวะน้ำท่วมปอดคนละโรคกันเลยนะครับ เบาหวานชนิดที่2หายหรือสงบได้จริงหรือเปล่าไม่จริงครับเน้นโดนหลอกแน่นอนนะครับมันอาจจะพอควบคุมได้เอางี้ดีกว่านะครับเบาหวานที่2ชนิดที่2เนี่ยจะสามารถควบคุมได้มันมีบางกรณีที่มันหายได้เหมือนกันนั่นหมายความว่าคุณน้ำหนักตัวเยอะมากแล้วคุณเพิ่งจะตรวจเจอเบาหวานมาใหม่ๆเบาหวานยังไม่ค่อยสูงตรวจมาA1C สักแบบ7อย่างเงี้ยนะครับ7นี่ถือว่าเพิ่งเริ่มเป็นเลยนะครับ
เพิ่งเริ่มเป็นได้7ปุ๊บแล้วเราอ้วนมากน้ำหนัก140กิโลทั้งๆที่จริงๆควรจะ70กิโลแล้วคุณลดลงมาเหลือ70กิโลไอ้เนี่ยเบาหวานหายขาดเลยหายขาดเลยนะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นกรณีเดียวเหมือนกันน้ำหนัก140ตอนนี้คุณ A1C 15อะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยชาติหน้าก็ไม่หายต่อให้คุณลดน้ำหนักลงมายังไงมันก็ไม่หายนะครับเพียงแต่มันจะควบคุมได้เท่านั้นเองนะครับบางคนบอกกิน Keto สิจะสามารถควบคุมเบาหวานได้ควบคุมได้นะแต่เบาหวานไม่หายเพราะว่าคำว่าเบาหวานหายมันหมายความว่าคุณน้ำตาลคุมได้เสร็จปุ๊บนะครับค่า A1C ของคุณเข้าสู่ปกติคือต่ำกว่า5.7นะฮะและคุณกินน้ำตาลเข้าไปน้ำตาลในเลือดของคุณไม่ได้พุ่งเกินปกตินะนั่นคือการที่เบาหวานมันหายนะถ้ามันไม่หายก็จะไม่เป็นแบบนี้นะ BUN 30ค่า Creatinine 1.7เป็นไหมนะครับเป็นครับถือว่าสูงเกินไปนะอันนี้ตรวจ Cystatin C มันออกมาไม่มีทางที่จะได้แบบต่ำกว่านั้นหรอกครับถ้าคุณอยากจะไปตรวจก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือผิดปกติแล้ว EGFR 103หลังกินยาตามหมอกระดูกสั่งให้กิน NSAID 3เดือนติดต่อกันเลยหยุดยาแล้วไปตรวจทันทีแบบนี้ควรเว้นระยะไปแล้วตรวจอีกครั้งหรือไม่ต้องทำนะครับอันนี้ยังถือว่าปกติดีอยู่ยังโชคดีที่คุณยังไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ กินยาแก้ปวดเพื่อป้องกันไมเกรนช่วงประจำเดือนทุกเดือนระยะยาวจะอันตรายไหมครับถ้ากินแค่เฉพาะช่วงที่มีประจำเดือนเนี่ยไม่ได้อันตรายอะไรสามารถทำได้นะฮะพี่อาจถามว่ามีคนถามว่าไปออกรายการเมื่อวันศุกร์ได้อย่างไรผู้คนมากมายก็แล้วแต่นะครับเราก็จะเลือกเฉพาะบางคนที่เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่มาคุยแล้วสนุกนะครับก็อย่างพี่อัดเนี่ยมาแล้วก็ดีนะครับเราก็จะเลือกขึ้นมานะเราเป็นเรียกว่าเรียกว่าคนที่แบบมีของนะคนที่มีของเราก็เอามาคุยด้วยนะครับถูกไหมนั่นแหละ ผลไม้สดกับปั่นแทนกันได้ไหมครับไม่ได้ครับผลไม้สดเนี่ยดีกว่านะผลไม้ปั่นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีน้ำตาลที่เยอะกว่าปกตินะครับหมอบางคนบอกไม่ควรทานเนื้อสัตว์เพราะทำให้เกิดโรคและอายุสั้นลงจะสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างไรเพราะว่าคุณหมอท่านนั้นเนี่ยเป็นคุณหมอที่เข้าใจไม่ถูกต้องนะครับเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการที่ทานแต่เนื้อสัตว์มากจนเกินไปก็มีปัญหาอีก แล้ว Influencer บางคนบอกว่าให้กิน Carnivore Diet สิทานแต่เนื้อสัตว์ทานเข้าไปเยอะๆเลยคาร์โบไฮเดรตไม่ต้องทานอันนี้ก็เข้าใจผิดอีกเหมือนกันนะครับคือมันดีแค่ในช่วงระยะสั้นๆแต่ระยะยาวไม่ดีนะครับก่อให้เกิดการอักเสบเยอะขึ้นในร่างกายเช่นอาจจะมีหมอบางท่านบอกถ้าเรากินแต่เนื้อนะครับกินแต่เนื้อแล้วก็ไม่กินคาร์โบไฮเดรตนะครับกินไป7-8วันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในแต่ละวันในแต่ละอาทิตย์เนี่ยนะครับวันแรกอาจจะลำบากหน่อยวันที่2มันทรมานนิดหนึ่งวันที่3จะเริ่มรู้สึกดีขึ้นสมองเพลียขึ้น มันอาจจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะแต่มันไม่ได้ดีต่อร่างกายถ้าคุณจะทำระยะยาวนะครับดังนั้นถ้าเราจะกินอาหารแปลกๆเช่น Carnivore Diet เนี่ยทำระยะสั้นพอนะครับอย่างดีผมว่าเดือนหนึ่งก็พอแล้วนะครับไม่ควรจะไปมากกว่านั้นนะครับคนเราเกิดมาเพื่อกินอาหารที่มันสมดุลไม่ใช่เกิดมาเพื่อกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับอืมไมเกรนทายาแล้วไม่ดีขึ้นมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมครับไปหาหมอครับเพราะว่ายาที่เราใช้เนี่ยมันต้องเป็นยาที่ถูกกับโรคเช่นไอ้พวกกลุ่ม Sumatriptan อะไรพวกเนี้ยพวกเนี้ยอาจจะช่วยได้มากกว่านะครับที่ตรงกับโรคมีรายละเอียดผมให้ไปฟังในคลิปเรื่องไมเกรนนะครับคือบอกในนั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแอลกอฮอล์ withdrawal กี่วันถึงจะหายถ้าไม่ทาน Benzodiazepine มีอาการวนๆไปเรื่อยๆตอบไม่ได้เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับคุณกินแอลกอฮอล์มามากแค่ไหนแล้วก็นานแค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ถ้ากินแอลกอฮอล์มามากๆเนี่ยแล้วคุณหยุดทันทีคุณจะ withdraw ได้ในวันนั้นแล้วก็บางทีตายเลยก็มีนะครับเพราะมันจะชักเลยนะครับมันต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับกระดูกติดและเท้ายังบวมอยู่คุณทำยังไงควรออกกำลังกายครับจอประสาทตาเสื่อมไม่มีสิทธิ์รักษาให้หายขาดใช่หรือเปล่าครับใช่ครับอย่างที่บอกครับถ้าประสาทของตามันเสียไปแล้วหรือจอประสาทตาเสียไปแล้วเนี่ยไม่มีทางทำให้รักษาหายได้ในปัจจุบันนี้นะครับไม่มีทางนะครับ แต่ในอนาคตบอกไม่ได้เหมือนกันนะ
ทานพริกไม่ได้เลยจะเป็นแพ้แคปไซซินเวลาไปหาหมอควรบอกโรงพยาบาลไหมไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าปกติเขาไม่จ่ายแคปไซซินมาให้เรากินมันไม่มีแบบกินนะแบบกินมีคนเขาทำผสมกับอ่าพวกอาหารเสริมที่ใช้ในการลดน้ำหนักพวกนั้นนั่นแหละส่วนจะได้ผลแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับหลังอาบน้ำแล้วเข้านอนตอนค่ำมีอาการคันยิกๆ ไม่มีผื่นตอนเช้าก็ไม่หายไม่ทราบว่าอะไรแบบนี้ถ้าคุณลองเปลี่ยนเวลาอาบน้ำสิถ้าไปอาบน้ำตอนเช้าคันไหมนะถ้าอาบน้ำตอนเช้าไม่คันแต่อาบน้ำตอนกลางคืนแล้วมันคันแสดงว่ามันต้องเกี่ยวข้องห้องนอนกับที่นอนของเรานะครับแต่ถ้าไม่ว่าอาบตอนไหนมันก็คันเหมือนกันหมดเลยเนี่ยก็ต้องไปดูซิว่าน้ำคุณมีอะไรหรือเปล่านะครับมันจะมีโรคบางโรคเช่นอาบน้ำร้อนแล้วมันคันอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะ พวกนี้เป็นโรคที่มันมี polycythemia vera คือมันมีเลือดแดงสูงบางคนอาบน้ำแล้วคันโดยเฉพาะน้ำร้อนเนี่ยก็ต้องไปตรวจเพิ่มเติมถึงจะรู้นะครับดังนั้นเนี่ยลองไปทดสอบตัวเองก่อนว่าน้ำอะไรมันก็คันหรือเปล่าหรือว่าไปอาบน้ำบ้านเพื่อนแล้วมันคันไหมไปอาบน้ำตามที่สาธารณะมันคันไหมนะครับต้องลองดูอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทดสอบตัวเองว่าตกลงมันเป็นอะไรกันแน่นะครับถ้าอาบน้ำบ้านเพื่อนแล้วไม่เป็นเฮ้ยน้ำบ้านเรามีอะไรหรือเปล่าแชมพูหรือว่าสบู่ของบ้านเรามันเพิ่งเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนปุ๊บก็คันได้เหมือนกันนะ หรือบางคนมีโรคที่มีเส้นประสาทอักเสบบางคนก็จะคันได้เหมือนกันนะครับแชมพูใช้ทุกวันไม่มีผลเสียอะไรครับใช้ได้ออกกำลังกายลดความหิวได้ครับทานยาลดฮะทานยาละอย่างทานยารอย่างรอย่างรออะไรไม่รู้เหมือนกันนะ1.5ถ้าไม่ทานนอนไม่หลับทานอันตรายไหมครับอันตรายครับยานอนหลับทุกอย่างมีปัญหาหมดนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วนะลองไปย้อนดูก็ได้นะ จุดสังเกตที่ว่าออกกำลังกายเกินกำลังที่อาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายคือเหนื่อยจนเกินไปนะครับเราดูจากร่างกายเราก็รู้แล้วนี่เราไม่ไหวแล้วหน้ามืดแล้วนะครับนี่ก็เยอะเกินนะครับหรือถ้าเราออกกำลังกายมากๆแล้ววันต่อไปเราพยายามออกเนี่ยแล้วมันรู้สึกเหนื่อยกว่าปกติมันทำไม่ได้มันเมื่อยง่ายกว่าปกตินะครับอันนั้นก็แปลว่าเราเยอะไปแล้วนะฤทธิ์สีดวงทวารถ้าไม่เจ็บแล้วไม่เลือดออกจำเป็นต้องผ่าออกไหมครับไม่ได้จำเป็นนะดื่มน้ำวันละ2,000มิลลิลิตรควรปัสสาวะอย่างน้อยกี่มิลลิลิตรต่อวันให้คนสุขภาพดีไตดี ไม่มีคำว่าอย่างน้อยครับมันขึ้นอยู่กับคุณกินปริมาณอ่าเรียกว่าเกลือแล้วก็สิ่งต่างๆเนี่ยเข้าไปมากแค่ไหนถ้ากินเยอะมันก็ปัสสาวะเยอะกินน้อยมันก็ปัสสาวะน้อยนะครับชอบอยู่คนเดียวก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับชอบอยู่หลายคนก็ไม่ผิดปกติเช่นกันนะครับความชอบของเราไม่มีอะไรที่ผิดปกตินะ เพียงแต่ว่าความชอบบางอย่างมันไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมเท่านั้นเองนะครับเช่นคนที่ชอบถ้ำมองคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่มันไม่ผิดปกติที่คุณนะแต่มันเป็นสิ่งที่สังคมไม่ยอมรับอย่างงั้นคุณก็ต้องแก้ให้ได้นะครับหรือบางคนชอบมีเพศสัมพันธ์กับเด็กอันนี้ก็เป็นความชอบที่เป็นความชอบส่วนตัวของคุณมันไม่ได้ถือว่าคุณเป็นโรคจิตความผิดปกติอะไรแต่อย่างใดแต่สังคมมันไม่ยอมรับดังนั้นคุณทำไม่ได้นะครับ Hemolytic anemia เกิดจากลิ้นหัวใจรั่วได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้ครับมากน้อยแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วผมไม่คิดว่ามีคนตอบได้ด้วยนะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นลิ้นหัวใจมันแย่มากขนาดไหนถ้าแย่มากก็มีความเกี่ยวข้องกันมากแต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้เป็นเพราะว่าลิ้นหัวใจรั่วมันเป็นเพราะลิ้นหัวใจตีบแล้วส่วนใหญ่จะต้องเป็นลิ้น aortic ตีบเสียด้วยนะครับที่จะทำให้เกิด Hemolytic anemia อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีการใส่ลิ้นเทียมเข้าไปพวกเนี้ย Hemolytic anemia ได้โดยเฉพาะอันที่มันมีการรั่วของลิ้นนะครับที่เราเรียกว่า paravalvular leak นะครับพวกเนี้ยจะทำให้เกิด Hemolytic anemia นะแต่กี่เปอร์เซ็นต์ตอบไม่ได้ครับอาการซึมเศร้าและโรคซึมเศร้าเหมือนกันไหมไม่เหมือนครับไตวายฉับพลันสามารถฟื้นฟูได้หรือเปล่าได้ในบางกรณีเท่านั้นครับไม่ได้เสมอไปนะเป็นผื่นคันลมพิษพบหมอมา2โรงพยาบาลแล้วยังเป็นทุกวันอันนี้ต้องกลับไปพบใหม่แล้วครับ
กลับไปพบใหม่ให้หาหมอเฉพาะทางนะครับหรือไม่ฉะนั้นเวลากลับไปหาหมอเนี่ยก็บอกว่าเราหาหมอมา2คนเราใช้ยาชื่อว่าอะไรอยู่ตรงนี้ต้องรู้ถ้าคุณไม่รู้เนี่ยกลับไปหาประวัติจาก2หมอนั้นมาเลยครับว่าคุณใช้ยาอะไรอยู่เพราะว่าถ้ามาหาผมแล้วบอกว่าเนี่ยเราใช้ยามา2ตัวแล้วตัวไหนอะไม่รู้จักนะครับถ้าไม่รู้ก็อาจจะให้ซ้ำเข้าไปก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าผื่นแพ้คันแล้วมันไม่หายสักทีเนี่ยนะคุณต้องไปหาว่าคุณไปโดนอะไรมา ต้องหาตัวกระตุ้นให้เจอเพราะถ้าคุณหาตัวกระตุ้นไม่เจอเนี่ยมันจะไม่หายนะครับในนี้ก็เหมือนกันไอมาเป็นเดือนนี่ก็ต้องกลับไปหาหมอซ้ำเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันเป็นอะไรถึงไอมาไม่หายนะครับแล้วถ้าหมอตรวจทุกอย่างปกติหมดเสร็จปุ๊บสิ่งที่คุณต้องถามต่อคือแล้วเป็นอะไรต้องทำยังไงต่อนะสิ่งเหล่าเนี้ยมาถามผมทางนี้มันจะตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ให้ข้อมูลกับผมมาอย่างละเอียดมากๆเนี่ยผมก็ไม่สามารถเดาได้ว่ามันเป็นอะไรต้องทำยังไงถึงหายดังนั้นอันเนี้ยเป็นคำถามที่คุณต้องกลับไปถามหมอที่เขารักษานะครับ เป็นพังผืดที่ปอดขวาหมอแนะนำยา Gabapentin Pregabalin ไม่ทราบว่าทานยังไงก็เอาใส่ปากแล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็กลืนมันลงไปนะครับทานแค่นั้นแหละนะหมอเขาจะปรับยาให้นะครับเขาจะปรับยาแล้วแต่ว่าคุณจะทนยาหรือเปล่ากินเข้าไปแรกๆมันอาจจะง่วงนอนมึนหัวนะครับถ้ากินแล้วเป็นอาการแบบนั้นก็แปลว่ายังเพิ่มยาไม่ได้ถึงแม้ว่าคุณจะยังมีอาการมากอยู่ก็ตามนะครับพวกนี้ก็ต้องกินไปจนกว่าคุณจะทน ยาได้ไม่มีปัญหาแล้วถ้าอาการไอของคุณยังเหลืออยู่หรืออาการอะไรก็แล้วแต่ยังเหลืออยู่ก็จะมีการเพิ่มยาเข้าไปในเวลานั้นตอนแรกก็อาจจะกินจากเวลาก่อนนอนก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นพอระหว่างวันไม่มีปัญหาอะไรก็ค่อยเพิ่มขนาดนะครับขอบคุณคุณหมิวนะครับที่สนับสนุนมานะครับวันนี้เราให้นี่ลูกโป่งเลยเอาให้พลุแถมไปด้วยนะไม่ให้เอาแสงจอมมารไปแล้วกันนะพลุต้องอันนี้นี่ขอบคุณทาง TikTok ด้วยนะครับที่ส่งของมานะฮะ พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำลดลงได้หรือเปล่ามักจะไม่ค่อยได้นะครับมักจะไม่ได้ภูมิคุ้มกันจะทำลายเซลล์ถุงน้ำตามอวัยวะต่างๆเหมือนเซลล์มะเร็งไหมครับไม่ครับกาแฟร้อนกาแฟเย็นที่ Starbucks ถ้าดื่มทุกวันจะมีผลเสียมากน้อยแค่ไหนครับคุณลิลลี่ผมว่าคุณถามอะไรที่มันจิปาถะมากเลยอะนะเราลองเรียบเรียงคำถามแล้วให้มันดีๆหน่อยดีไหม เนาะเพราะว่าหลายครั้งที่ผมอ่านดูแล้วเอ๊ะมันถามอะไรแปลกประหลาดบางอย่างมันเป็นอะไรที่น่าจะต้องรู้อยู่นะครับหลายๆอย่างเนี่ยน่าจะต้องรู้แล้วแหละเพราะว่าฟังผมมาเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเข้าใจแล้วแหละคำตอบเนี่ยเพราะว่าคุณเองอะเผลอๆก็จะรู้ด้วยซ้ำไปแต่แค่อยากจะถามหาเรื่องอะไรคุยกับผมเท่านั้นเองนะนะกาแฟร้อนกาแฟเย็นเนี่ยถ้าคุณทานกาเฟอีนได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าเกิดคุณใส่อะไรเข้าไปในนั้นเช่นน้ำตาลครีมพวกเนี้ยกินทุกวันก็ต้องมีปัญหาแง่ๆอยู่แล้วอันนี้ใครๆก็รู้ถูกไหมครับเออเนาะ ดังนั้นผมหวังว่าคุณลิลลี่ปาเนี่ยครั้งต่อไปเวลาถามอะไรผมจะคิดก่อนที่จะตั้งคำถามมาเพราะมันควรจะต้องเป็นคำถามที่ไม่ใช่เอาไว้คุยกับผมเล่นๆมันน่าจะเป็นคำถามที่ถามแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆไม่แบบโอ้ที่ถามมาก็ไม่รู้อะผมก็เห็นคนพูดอย่างเงี้ยกับผมเนี่ยก็แบบนี้แหละนะเพราะหลายคนที่อยากจะคุยกับผมเขาจะเขียนอะไรมาไม่รู้เขียนไปเรื่อยๆนะแต่ว่าแบบสิ่งที่ถามเนี่ยแบบถ้าฟังมาทุกวันเนี่ยมันตอบได้อยู่แล้วนะมันไม่น่าจะแบบไม่น่าจะต้องสงสัยเลยไอ้เรื่องพวกนี้นะแล้วคุณก็ไม่ได้เพิ่งฟังผมครั้งแรกคุณฟังผมมาหลายรอบแล้วเหมือนกันดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวลองดูคำถามต่อไปของคุณลิลลี่ปลานี่จะเป็นอะไรนี่เรามาเตรียมทายกันดีกว่านะครับถ้าเขาถามอะไรมาเราจะให้คนในไลฟ์เนี่ยเป็นคนประเมินว่าเอ๊ะมันน่าตอบมีไหมได้รับยามาเป็นยาบำรุงกระดูกปัสสาวะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มทานแคลเซียมทำเนตท้องเสียทานมาแค่2 วันเป็นทั้ง2 วันไม่ทานแล้วเปลี่ยนยามาเป็นแคลเซียมทานอาหารปลาตัวเล็กๆออกกำลังกายแทนโอเคหรือเปล่าถ้ามันเพียงพอก็โอเคนะครับแต่ควรจะทานตลอดไปนะอืม แคลเซียมนี่ไม่ควรจะทำให้ท้องเสียนะครับยาบำรุงกระดูกเราควรจะต้องรู้ชื่อของมันด้วยนะฮะจะได้รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรกับปัสสาวะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะฮะแคลเซียมในคนอายุ88รักษากระดูกแขนหักมีประโยชน์ไหมมีฮะมีภาวะกระดูกพรุนมีทานยาแซนดอสนี่เป็นยี่ห้อนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ยาแซนดอสนะก็ต้องไปรู้ว่ายาชื่อว่าอะไรที่ทานอยู่นะครับวิตามินดีเนี่ยก็ทานได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ
คุณลิลลี่ปารีบลบออกไปเลยนะครับแสดงว่ารู้ตัวเหมือนกันนี่ว่าคำถามเนี่ยมันต้องมีปัญหาแน่นอนนะอืมสวัสดีคุณสารินนะครับโดนรถชนมา4 ปีกระดูกไม่หักตอนนี้มันจะปวดข้อตรงนิ้วมือที่โดนกระทบกระแทกปกติไหมครับปกติได้ครับบางคนมีข้อเสื่อมได้จากการกระทบกระแทกรุนแรงนะครับ Melatonin ไปฟังคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วครับกินนานไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรแต่มันมีเหตุมีปัญหาบางอย่างเหมือนกันก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้เราตอบเฉพาะบางคำถามเนาะพี่ทิพย์บอกว่าเดี๋ยวคอยดูใช่ๆผมจะสังเกตนะเวลามีคนที่แบบถามอะไรมาเรื่อยๆแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีแค่หาเรื่องคุยกับผมเท่านั้นแหละนะครับ เออมันจะมีคนคนหนึ่งชอบไปคอมเมนต์ในคลิปเก่าๆของผมเนี่ยคอมเมนต์เป็นประจำเลยแล้วผมก็บล็อกไปหลายทีก็ยังสร้างคอมเมนต์ใหม่ขึ้นมาตอนหลังๆก็ปล่อยไปแล้วแต่ถ้ามาอีกเดี๋ยวก็เอาอีกเพราะคนพวกนี้ผมมองว่าเขา mania เป็นช่วงๆ mania เนี่ยคืออาการที่อ่าเรามีอาการขึ้นๆลงๆหมายความว่าช่วงไหนที่ mania ไม่กำเริบมันก็ดูเหมือนคนปกตินี่แหละแต่ช่วงที่ mania กำเริบเนี่ยจะมีอาการหลายอย่างเช่นพูดมากเป็นปกตินะครับ พูดมากพูดเยอะพูดเร็วพูดรัวเยอะๆแล้วมันจะห้ามตัวเองไม่ได้ในการไม่พูดนะมันจะต้องพูดมันต้องอะไรอะมันมีความรู้สึกอยากต้องพูดต้องเสนอออกมานะอันเนี้ย1นะอันที่2อาจจะมีความไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ดังนั้นน่ะเวลาเล่นพนันก็จะเสียเงินแหลกเลยนะครับหรือว่าอยู่ๆเอาเงินปริมาณมากๆไปทำอะไรที่มันไม่สมควรจะเอาไปให้คนอื่นเขาอย่างเงี้ยอุ๊ยเห็นคนอยู่ข้างทางให้ไปเลย1,000,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยคือเป็น mania นะครับหรือบางคนก็ อาจจะเป็นคนที่ยับยั้งชั่งใจในทุกทางอะไรสักอย่างไม่ได้สักหมดทักอย่างนะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่ม mania เหมือนกันนะครับก็จะมีพวกนี้เหมือนกันนะเป็นกระดูกพรุนเกิน2.5นิดหน่อยลักษณะยากินกับยาฉีดอย่างนั้นดีกว่ายาฉีดมักจะได้ผลเร็วกว่านะครับแล้วมันก็สะดวกกว่าด้วยเพราะมันไม่ได้ฉีดทุกวันนะบ้านๆเรียกผีเข้าผีออกนั่นเองถูกไหมครับอ่า ก็ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าบางทีผีเข้าผีออกเนี่ยมันบางคนมันคือเรื่องของอารมณ์นะครับแต่ถ้าเป็น mania เนี่ยมันมีวิธีรักษาถ้าเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันรักษายากมากเพราะว่ามันต้องไปทำจิตบำบัดเยอะแยะนะครับแต่ถ้ามันเป็น mania เนี่ยกินยาแล้วหายนะกาเฟอีนในกาแฟทำให้ไตลดการดูดน้ำกลับทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นนั่นหมายความว่าถ้ากินกาแฟต้องกินน้ำให้มากขึ้นเพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำเพียงพอถูกต้องไหมครับ ถูกต้องเลยครับคุณ Darkman อันเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณสังเกตได้ถูกต้องขอชมเชยด้วยแสงจอมมารนะครับมันเป็นวิธีในการสังเกตที่คุณสังเกตสังกาได้ถูกต้องแล้วครับอืมอ้อไหนๆเล่าเรื่องน้ำในไตของเราเนี่ยอ่าร่างกายคนเรามันจะมีกระบวนการควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายอยู่หลายกลไกเลยทีเดียวนะครับมีฮอร์โมนหละกับสารหลายๆตัวในการควบคุม แต่สารทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารตัวไหนนะครับมันจะไปออกฤทธิ์สุดท้ายอะอยู่ที่เดียวที่ไตมันจะมีช่องให้น้ำเข้าแล้วก็น้ำออกช่องตัวเนี้ยเราจะเรียกว่า aquaporin นะครับ aqua คือน้ำ porin คือรูน้ำนะฮะมันมีอยู่หลายชนิดนะครับและไม่ว่าจะฮอร์โมนอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันจะมาลงที่ไอ้เนี่ยนะครับเพื่อควบคุมปริมาณน้ำเข้าน้ำออกนะครับ อืมแล้วมันก็มียาที่ไปยุ่งเกี่ยวข้องกับอีกช่องน้ำตัวนี้นะครับเพื่อที่จะปรับนะครับแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ได้ในบางโรคนะครับเช่นโรคโซเดียมต่ำมากๆถ้าเราไปทำให้ช่องน้ำเนี่ยมันปล่อยน้ำที่ไม่มีโซเดียมออกไปเยอะๆก็จะทำให้โซเดียมที่มันต่ำเนี่ยกลายเป็นสูงได้นะครับในร่างกายก็คือเพิ่มความเข้มข้นของโซเดียมคือความเข้มข้นเนี่ยก็คือปริมาณสารหารด้วยปริมาณน้ำใช่ไหม ถ้าปริมาณสารมันมีอยู่จำกัดแล้วเราปล่อยเอาน้ำออกไปเรื่อยๆเนี่ยความเข้มข้นมันก็จะสูงขึ้นแต่ถ้ามีปริมาณน้ำเยอะขึ้นความเข้มข้นก็จะลดลงถูกไหมครับแล้วก็ใช้ยากลุ่มพวกเนี้ยนะครับยากลุ่มaquaporin agonist เนี่ยนะครับมาใช้นะในกรณีแบบนี้อืมเอ่อ
มันก็สามารถเอามาใช้ในคนที่มีโรค Cyst ในไตกลุ่ม ADPKD ได้นะก็จะมียาที่เราใช้กลุ่มพวกนี้เหมือนกันนะครับเราเรียกว่ากลุ่ม Vaptan นะแล้วก็จะมาใช้ในโรคพวกนี้ได้โปรไบโอติกจำเป็นแค่ไหนสำหรับคนท้องผูกเรื้อรังมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับเพราะว่าคุณกินอย่างอื่นมันก็หายท้องผูกได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองโปรไบโอติกเพื่อให้การขับถ่ายดีขึ้นก็ลองสัก2-3อาทิตย์ดูซิว่ามันช่วยหรือเปล่านะครับ พ่อเป็น stroke atrial fibrillation มีอาการเรื่องการพูดการเขียนการเดินพบแพทย์ให้ยา Enoxaban หลังออกโรงพยาบาลควรกายภาพบำบัดโดยทำอะไรบ้างทำทุกอย่างที่ปกติคนธรรมดาเขาทำกันเช่นการพูดต้องพูดบ่อยๆยิ่งพูดเยอะให้อ่านหนังสือออกเสียงอย่างเงี้ยเป็นการฝึกนะครับเขียนก็เหมือนกันเขียนไม่ได้ก็ต้องหัดเขียนเรื่อยๆเหมือนสอนเด็กเขียนนะทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับเดินไม่ได้กายภาพบำบัดเรื่องการเดินต้องหัดเดินนะคือทำทุกอย่างที่มันทำไม่ได้ต้องทำบ่อยๆจะได้ทำได้นะครับ คนผอมแต่น่องใหญ่มากเป็นตั้งแต่เด็กจะสามารถออกกำลังกายเพื่อลดน่องได้หรือเปล่าก็ได้ถ้าเกิดว่าในนั้นส่วนประกอบเป็นไขมันถ้าเป็นกล้ามเนื้อเนี่ยมักจะไม่ได้นะครับบริจาคโลหิตเป็นประจำเจาะข้างเดินได้หรือเปล่าได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเอ็นนิ้วขาดผ่าตัดแล้วนิ้วโก่งงอต้องไปรักษายังไงต่อครับอ่าไม่ต้องรักษาอะไรต่อนะคนทั่วไปเขาจะไม่ทำอะไรมีข้อยกเว้นก็คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องใช้ความสวยงามของนิ้วนะพวกนี้อาจจะต้องไปเจอหมอที่ผ่าตัดมือที่ชำนาญมากๆเพราะว่าการผ่าตัดที่นิ้วมันงออย่างเงี้ยให้มันยืดออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผ่าแล้วมักจะมีปัญหาเสมอเลยผ่าแล้วก็ต้องผ่าซ้ำอยู่เรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ค่อยหายสักทีหนึ่งนะครับดังนั้นต้องไปให้เขาประเมินก่อนว่าสามารถทำได้หรือไม่นะครับ อ๋อสวัสดีคุณแสงเดือนด้วยนะครับนี่เราให้ลูกโป่งคุณแสงเดือนก่อนแสงเดือนตื่นเช้าวันนี้ไม่ต้องทำงานเหรอครับแล้วคุณแสงเดือนอาจจะต้องทำงานเนาะใช่ไหมครับอืมคุณทริปทาน Taurine อยู่เพิ่มเป็น3,000มิลลิกรัมก็ดีนะครับผมมีความสุขอาชีพตอนนี้หรือเปล่าก็มีความสุขดีครับมีแนวทางจะไปทำอย่างอื่นไหมครับก็ถ้ามีงานทางด้านการปลูกถ่ายปอดที่ผมสนใจก็อาจจะไปทำนะครับแต่ตอนนี้ยังนะแม่ตรวจเจอกระดูกบางหมอบอกว่าวิตามินดีต่ำให้วิตามินกินไปเจอแสงแดดช่วยได้ไหมครับ ได้แต่มันไม่พอเพียงหรอกครับมันต้องกินเข้าไปนั่นแหละดีแล้วนะครับสมองไม่ผลิต OXT OXT คืออะไรนะครับไม่รู้จักเหมือนกันว่า OXT มันย่อมาจากอะไรนะต้องบอกผมตัวเต็มมากับ ADH ไปเก็บไว้ posterior pituitary แล้วสามารถรับประทานแทนได้ไหมครับไม่ได้ครับพวกนี้ไม่มีมันจะไม่รับประทานนะแต่ ADH มี ADH มันมีแบบนั้นเหมือนกันนะครับ Vasopressin เป็นแบบพ่นนะครับมีแบบพ่นกับแบบฉีดนะครับหือคนถาม HLA-DR คืออะไร ไปไปรู้ตัวนี้มาจากไหนดีกว่านะเพราะมันต้องรู้ context ว่าคุณไปสงสัยตรงนี้ได้ยังไง เช่นคุณเป็นนักเรียนที่เรียนเรื่อง Immunology อยู่หรือเปล่า หรือเป็นคนที่ตรวจแล้วเจอ HLA-DR แปลกๆหรือเป็นคนปลูกถ่ายอวัยวะหรือสงสัยเพราะว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ต้องมีการทดลองเกี่ยวข้องกับ HLA-DR ซึ่งมันเป็น receptor ตัวหนึ่งนะครับ ผมเล่าได้คร่าวๆแล้วกันนะครับแล้วที่เหลือคุณจะต้องไปดูว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่คุณเจอประสบพบมาเพราะว่าบางครั้งมัน context หรือบริบทไม่เหมือนกันคำตอบก็จะแตกต่างกันไปนะครับ HLA เนี่ยมันย่อมาจาก Human Leukocyte Antigen DR เนี่ยเป็นไม่ใช่ตัวย่อนะมันเป็นชนิดของมันนะครับ
คือเซลล์ของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์ซึ่งมี HLA อยู่2แบบนะครับ HLA 1กับ HLA 2นะครับ HLA 1เนี่ยก็เป็นตัวรับที่มันเอาพวกแอนติเจนหรือสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันเกาะติดกับตัวรับตรงเนี้ยมาจากภายในเซลล์นะครับ HLA ชนิดที่2หรืออีกคำหนึ่งก็คือ MHC นะครับ MHC ย่อมาจาก Major Histocompatibility Complex นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวรับเหมือนกันแต่ตัวที่มาแปะไว้กับตัวรับเนี่ยมันมาจากนอกเซลล์นะครับเช่นชิ้นส่วนของแบคทีเรียที่โดนย่อยแล้วนะโดนทำลายทิ้งแล้วนะครับพวกเนี้ยก็จะมาเกาะอยู่บน HLA ชนิดที่2นะครับ HLA ชนิดที่2เนี่ยก็จะแบ่งเป็น2องอย่างคือ classical กับ non classical classical ก็จะประกอบไปด้วย HLA-DP HLA-DQ HLA-DR นะครับดังนั้น HLA-DR เนี่ยคือ classical HLA type ที่2เป็นตัวรับบนผิวเซลล์ซึ่งจับกับสิ่งต่างๆที่มันมาจากนอกเซลล์เพื่อที่จะเอาไปพรีเซนต์ให้กับเซลล์ตัวอื่นดูเซลล์ที่ว่านั้นก็คือ T เซลล์ชนิดที่มี CD4 อยู่บน T เซลล์นะครับอืมแล้วHLA-DR เนี่ยมันก็จะอยู่บนเซลล์ที่สามารถพรีเซนต์แอนติเจนได้เป็นพิเศษนะครับเซลล์ที่พรีเซนต์แอนติเจนถามว่าต้องพรีเซนต์เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะต้องมีการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรับรู้ว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายหรือยังนะครับแอนติเจน presenting cell ก็คือนี่แหละเซลล์ที่มันมี HLA-DR อยู่บนหัวของมันนะครับบางคนถ้าไม่รู้ HLA ไม่รู้ว่าไอ้ตัว antigen presenting cell มันเปรียบเสมือนอะไรลองดูในสังคมของเราสิครับ HLA เนี่ยกลุ่มที่มันเป็น antigen presenting cell เหมือนกับนักร้องอะไม่ใช่นักร้องนักแสดงนะนักร้องอะที่มันฟ้องคนเขาบ่อยๆอะนี่แหละ antigen presenting cell มีอะไรนิดหนึ่งเอามาร้องแล้วเอามาร้องให้หมดร้องมาให้หมดทุกอย่างเลยนะครับอ่าแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายเราว่าเอ๊ะ เราจะตอบสนองต่อคำร้องนี้ดีหรือเปล่า ถ้ามันผิดปกติมากตอบสนองถูกต้องแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันร้องมั่วมาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตอบสนองมันก็ได้นะครับไม่งั้นสังคมก็วุ่นวายนะครับ HLA-DR ก็เป็นนี่แหละตัวที่อยู่บนเซลล์ antigen presenting cell นะครับมาพรีเซนต์แอนติเจนที่มันมาจากภายนอกเซลล์ให้กับ T เซลล์ที่ชนิดเป็น CD4 T เซลล์หรือ helper T เซลล์นะครับแล้วก็จะเกิดการตอบสนองนะแค่นั้นแหละ แต่ HLA-DR เนี่ยมันก็มีคนไปตรวจแล้วก็มีความผิดปกติได้หลากหลายอย่างเลยนะครับมันก็จะมีโรคที่เกิดขึ้นเพราะว่ากลุ่มพวกนี้เหมือนกันนะอ่าคือ HLA ของเราเนี่ยนะครับมันจะมี2ชุดหนึ่งมาจากพ่อชุดหนึ่งมาจากแม่นะครับแล้วก็มีความหลากหลายเยอะถ้า HLA บางอย่างเนี่ยจะทำให้เราเป็นโรคบางชนิดนะครับอ่า เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมี HLA-DR1 เนี่ยคุณจะมีโอกาสเป็นโรคลำไส้อักเสบได้ เช่น Crohn ulcerative colitis เนี่ยจะเป็น HLA-DR1 ได้ แล้วมีอะไรอีกอะอืมเบาหวาน เบาหวานนี่จะเป็น HLA-DR3 เป็นเบาหวานชนิดที่1นะเป็น HLA-DR3 ได้ แต่มันก็มีอย่างอื่นอีกซึ่งผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะอืมเนี่ยจะมี HOA แปลกๆที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้นะครับมีเยอะเลยมันเป็นแบบมหาศาลมากมายนะครับHOAD3 นอกจากเบาหวานก็ทำให้เป็น myasthenia gravis ได้อีกเหมือนกันอีกโรคหนึ่งนะครับก็มีเยอะแยะไปหมดต้องลองไปค้นดูนะครับนั้น HOA เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ครับ HLA เนี่ยจะถูกควบคุมอยู่บนโครโมโซมคู่ที่6นะครับแล้วจริงๆ HLA เนี่ยมันมี3อย่างนะบางคนรู้แค่ HLA-1 HLA-2 มันมี HLA-3 ด้วย HLA-3 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่ามันเป็น HLA ที่มีการคงตัวมาตามวิวัฒนาการคือตั้งแต่ยุคสมัยก่อน HLA-3 เนี่ยมันเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างเงี้ยแหละ HLA-3 เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่น heat shock protein complement protein พวกเนี้ยนะครับ มันไม่ได้มีความสลักสำคัญในการที่เราจะเอามาปลูกถ่ายอวัยวะหรืออะไรก็แล้วแต่นะเรื่อง HOA นี่ถ้าเล่าก็เล่าไปได้ยาวเลยนะฮะเยอะแยะไปหมดดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับคอนเท็กซ์ที่คุณไปเรียนอันนี้มาเนี่ยหรือไปได้ยินมามันอยู่ตรงไหนมันเกี่ยวอะไรกันนะขอบคุณพี่แอลนะครับที่สนับสนุนมาเอาลูกโป่งไปนี่ถึงแม้ว่าเราจะอายุมากกว่าเด็กหลายปีแล้วเราก็สามารถเอาลูกโป่งไปเล่นได้นะครับ
เห็นไหมมันไม่ออกมาแล้วออกมาใหม่ เรียน Immuno ถ้าเรียน Immuno น่าจะต้องรู้มากกว่านี้หน่อยนะครับที่ผมเล่าไปเมื่อกี้คือเล่าคร่าวๆเท่านั้นเองมันจะมีรายละเอียดเยอะเช่นว่าโครงสร้างของตัว HLA-DR หน้าตาเป็นยังไงนะครับอันเนี้ยจะเข้าใจยากนิดหนึ่งเพราะว่าโดยทั่วไปผมบอกว่าเอ๊ะมันมีครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่แต่ HLA-DR เนี่ยเป็นตัวพิเศษนะครับพิเศษยังไงคือพิเศษที่ว่ามันไม่ใช่มีแค่2 allele เท่านั้นนะครับ มันอาจจะมี HLA ตัวอื่นอีก HLA-DR 3 4 5นะครับพวกนี้เป็น HLA ตัวพิเศษที่มาแปะกับ DR นะครับอืมแล้วถ้าเป็น HLA Class 1กับ Class 2เนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างกันในแง่ของโครงสร้างเนี่ยคือ HLA Class 1เนี่ยมันจะมี Alpha Chain Alpha 1 2 3แล้วก็มีโมเลกุลตัวเล็กๆ Beta 2แปะอยู่ตัวหนึ่งนะครับมีก้านเดียวที่มันเข้าไปในเซลล์ก้านเนี้ยมันจะใช้ในการสื่อสารระหว่างภายในเซลล์กับภายนอกเซลล์แต่เป็นถ้ามันเป็น HLA Class 2เนี่ยมันจะมี2ก้านนะก้านหนึ่งเป็น Alpha ก้านหนึ่งเป็น Beta นะครับ Beta ก็มี Beta 1 Beta 2 Alpha Alpha 1 Alpha 2และตรงกลางเป็น Peptide Groove นะครับซึ่งมันก็ต้องไปนั่งดูอีกเหมือนกันเพราะว่า Peptide Groove ตรงนี้เนี่ยของคลาส1กับคลาส2มันจะต่างกันตรงที่ว่าอ่ากลุ่มหนึ่งมันจะรับได้กี่ตัวนะถ้าเป็น HOA คลาส1เนี่ยรู้สึกจะรับได้แค่12ตัวมั้งถ้าเป็น HOA คลาส2ที่จะรับได้มันใหญ่กว่านั้นเพราะมันเป็น extracellular antigen ที่มันรับของที่มันยาวกว่านั้นได้นะครับแล้วก็จุดที่มันไปเกาะกับตัวรับที่อยู่ใน receptor เนี่ยมันจะมีตำแหน่งเฉพาะของมันเลยนะตรงนี้ต้องไปเรียนเพิ่มเติมซึ่งถ้าไม่ใช่เรียนระดับลึกๆระดับ immuno ลึกๆจริงๆเป็น immunologist จริงๆเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องเรียนแต่ถ้าเป็นเอ่อถ้าเป็นแพทย์ธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเรียนแต่ถ้าเป็น immunologist เนี่ยต้องรู้ว่าไอ้ตำแหน่งพวกเนี้ยคืออะไรแล้วลำดับเบสคืออะไรต้องรู้หมดทุกอย่างเลยนะแต่ว่าในทางการแพทย์จริงไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้นผมมารู้เพราะว่าชอบทางนี้เท่านั้นเองก็เลยไปอ่านเพิ่มเติมนะครับอืมขอบคุณคุณศศิประภานะครับที่สนับสนุนมาเราให้แสงจอมมารนี่สนับสนุนเยอะเราเอาไปให้หมดเลยเอาพลุไปด้วยนะครับเมืองไทยตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกแผ่นดินถล่มแล้วก็เป็นไงที่มาเลเซียตอนนี้มันมีเป็นไงซิงค์โฮลนะครับที่ซิงค์โฮลคืออยู่ๆเดินไปตรงพื้นแล้วพื้นถล่มลงไปเหมือนโดนธรณีสูบอย่างนั้นนะฮะแล้วก็มีผู้หญิงคนอินเดียคนหนึ่งตกลงไปในนั้นแล้วก็ตอนนี้กี่วันแล้ว8 วันแล้วยังหาไม่เจอใช่ไหม8-9 วันนะฝนตกหนักแล้วก็ตอนนี้ต้องปิดย่านนั้นไปเลยเพราะมีคนตกอย่างนั้น2 คนแล้วนะฮะถ้าเป็นสมัยพระพุทธกาลก็ต้องบอกว่านั่นน่ะสิงห์โฮนี่คือน่าจะเป็นธรณีสูบนะครับกรณีของพระเทวทัตใช่ไหมอยู่ๆเปิดไปทำร้ายพระพุทธเจ้าด่าทอไปเยอะตกไปในรูเลยตายเลยนะฮะเรียน stem cell negative marker ของ stem cell ก็ได้ครับจริงๆ HLA-DR เนี่ยมันเป็น marker ของหลายๆอย่างเลยนะในทางภูมิคุ้มกันคือบางทีอะเซลล์บางเซลล์เวลามัน activate มันจะ express HLA-DR ขึ้นมาบางเซลล์ก็ไม่นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ present antigen เฉยๆมันทำอย่างอื่นอีกนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องไปดู context ที่เราเรียนมาบางอย่างผมก็ยังไม่รู้เลยนะสงสัยว่าทำไมคนที่เป็น serial killer ชอบฆ่าศพแล้วเอาไปกินปัจจุบันเริ่มเห็นมีในข่าว ก็ไม่จริงนะครับเพราะว่าสมัยก่อน serial killer เขาไม่เอาไปกินกันนะเขาฆ่าแล้วก็ฆ่าไว้อย่างนั้นนะครับอันนั้นน่าจะเป็นรสนิยมส่วนตัวมากกว่าไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเอาไปกินนะครับเป็นมะเร็งปอดแม่ชอบพูดว่าตาย100%จริงไหมถ้าเป็นระยะแรกอะไม่จริงนะครับถ้าระยะหลังอะจริงนะแต่จะว่าไปคนเราเกิดมาก็ตาย100%ถูกไหมครับมีคนไหนเกิดมาไม่ตายไหมไม่มีนะดังนั้นที่แม่พูดก็ไม่ได้ถือว่าผิดนะเพราะว่าทุกคนเกิดมามันก็ต้องตายมันเป็นโรคอะไรมันก็ตายหมดนั่นแหละคุณเป็นผื่นคุณโดนยุงกัดตาย100%ไหมก็ตายอยู่ยังไงมันก็ต้องตายยังไงก็ต้องตายแน่ๆอยู่แล้วคุณจะตายเพราะยุงกัดหรือตายเพราะอย่างอื่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับสีส้มในชาไทยทำให้เด็กสมาธิสั้นนี่ไม่น่าเกี่ยวกันนะครับกำจัดไมโครพลาสติกออกจากร่างกายได้ยังไงบ้างกินน้ำเยอะๆออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกนะอันนี้พอช่วยได้บ้างนะเป็นหูดที่มือเม็ดหนึ่งถ้าไม่ผ่าทำยังไง
ก็มันจะมียานะครับที่ตัวหนึ่งที่อาจจะพอช่วยได้บ้างก็คือตัว Salicylic Acid นะครับ10%นต์นะตัวนี้อาจจะพอช่วยได้เอาไปทาแล้วกันนี่เป็นไงคุณลิลลี่ปลาหายไปเลยฮะแสดงว่าไม่มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองจะถามแล้วโอ้จริงๆน่าจะมีในหัวอีกหลายคำถามแล้วแหละแต่ว่ามันถามไม่ออกแล้วเดี๋ยวถามไปแล้วโดนว่าแน่นอนเลยใช่ไหมครับอืม คนเราอยากรู้ไม่ผิดนะแต่อยากรู้ในสิ่งที่มันแบบจิปาถะเกินไปแล้วไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะอันเนี้ยผิดนะครับเพราะมันจะเหมือนแบบเด็กบางคนถามวนไปซ้ำๆแต่พอเรากลับไปถามเอ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรไปเมื่อกี้สอนอะไรไปมันไม่รู้จำไม่ได้อย่างงี้แปลว่าสักแต่ถามเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับถ้าถามแปลว่าต้องอยากรู้แล้วมันไปใช้ทำอะไรจริงๆแต่บางคนก็จะเถียงกลับมาว่าก็อยากรู้จริงๆนั่นแหละอยากรู้ดีอยากรู้ใช่ไหมจำไป เดี๋ยวสักพักผมจะมาถามใหม่แล้วกันว่าไอ้ที่อยากรู้อะมันอยากรู้จริงหรือเปล่าถ้าอยากรู้จริงนะมันต้องจำได้ถ้ามันจำไม่ได้แปลว่าไอ้เมื่อกี้มันหลอกลวงเราแล้วก็แก้เขินไปอย่างนั้นเองที่บอกว่าเฮ้ยตัวเองนี่แหมใช่ไหมไม่ได้อยากจะตั้งใจถามแต่มันอยากรู้จริงๆนี่ผมก็มีวิธีพิสูจน์ของผมเหมือนกันนั่นแหละนะครับคาร์ดิโอบอดีเวตช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อได้หรือเปล่าได้ครับเจอข่าวหมากัดคนตายไหมเจอครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ดื่มน้ำอะไรน้ำชา ได้ยินเรื่อง HOA จากผมกับคุณไหมใช่นะครับที่โรงพยาบาลเอกชนในเชียงใหม่มีวัคซีนโควิดของ Sinopharm ไม่น่ามีนะครับตอนนี้ไม่น่ามี Sinopharm แล้วอะแต่ว่า Sinopharm เดี๋ยวนี้เขาทำ mRNA วัคซีนออกมาต้องไปถามเขานะเราไม่สามารถตอบได้ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ผมคิดว่าประเทศไทยตอนนี้ไม่น่าจะมีวัคซีน Sinopharm เอามานะครับเลยนะน่าจะต้องไปถามดูนะอืม นอกจากเส้นเลือดหัวใจตีบมีปัจจัยอะไรอีกที่ทำให้หัวใจขาดเลือดเอ่อก็อาจจะมีที่เรียกว่า myocardial bridging นะครับซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วไปฟังดูแล้วกันว่ามันคืออะไรนะนั่นก็ทำให้หัวใจขาดเลือดได้เหมือนกันนะครับPrinzmetal angina ก็เช่นพวก vasospasm ต่างๆก็ทำให้หัวใจขาดเลือดได้นะครับนี่หรือเลือดออกเยอะๆก็ทำให้หัวใจขาดเลือดได้มันไม่มีเลือดจะเลี้ยงครับ ใช่ไหมครับโลหิตจางมากๆไตหัวใจไม่มีเลือดเลี้ยงก็แย่นะครับสารสกัดงาดำเซซามินรักษามะเร็งไม่ได้ครับป้องกันมะเร็งก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อไม่ต้องสนใจนะคือถ้าเกิดคุณจะใช้มันเนี่ยก็ใช้ได้แต่ให้อย่าไปมั่นใจกับมันมากเช่นบางคนบอกฉันกินเซซามินนะฉันจะต้องไม่เป็นมะเร็งแน่นอนอันเนี้ยไม่จริงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนไปบอกว่านี่เห็นไหมคนนี้เขากินเซซามินประจำเขาถึงไม่เป็นมะเร็งอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันโดนหลอกนะครับหรือบางคนบอกว่าเป็นมะเร็งโอ้ไม่อยากรักษาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวใช้ยาเคมีบำบัดแล้วผมร่วงมีผลเสียต่างๆมากมายเนี่ยเห็นไหมคนใช้แล้วก็ตายกันทั้งนั้นแหละเราไปใช้เซซามินดีกว่าอันนี้คุณตายคนแรกเลยครับดังนั้นถ้าจะใช้ก็ใช้ไปคู่กับการรักษาแผนปัจจุบันนะครับอืมดื่มน้ำเยอะปัสสาวะใส่แจ่วไม่ได้อันตรายอะไรนะครับกรดไหลย้อนกิน Probiotic ได้ครับไม่มีปัญหากินได้ แต่มันจะช่วยหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับไปหาหมอเรื่องปัญหาการนอนไม่หลับกินยานอนหลับ1เม็ดทุกวันเนี่ยแย่แน่นอนนะครับพยายามทำตามที่หมอบอกจะอยากลดยานอนหลับให้วงจรการนอนหลับกลับมาเหมือนเดิมต้องงดยาไปแล้วกี่เดือนมันไม่เกี่ยวข้องกับงดยาไปแล้วกี่เดือนนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำตาม
ที่ผมแนะนำไปได้นานเท่าไรนะครับถ้าไม่มีการเสียวงจรการนอนหลับก็คือเข้านอนแล้วตื่นเป็นเวลาอย่างเดิมทุกวันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างอื่นที่สอนไปทั้งหมดทำได้ตลอดไปเนี่ยมันถ้าเราหยุดยานอนหลับไปแล้วมันก็เป็นปกติแล้วอะนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเราหลับได้นะ มีวิธีอ่านหนังสือให้สมองตื่นตัวไหมหลังจากทำงาน8ชั่วโมงแล้วตอนเย็นอยากอ่านหนังสือต่อให้ได้วันละ4-5ชั่วโมงแต่อ่านไปไม่นานง่วงเลยอยากอ่านให้ถึงแบบผมออกกำลังกายครับข้อแรกเลยนะคุณทำงานเสร็จแล้วอย่าเพิ่งอ่านหนังสือทันทีเพราะว่ามันจะไม่รู้เรื่องนะครับให้ไปวิ่งก่อนออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่มันเหนื่อยแล้วมียิ่งคาร์ดีโอได้ยิ่งดีนะครับเอาไปเลยโซน4โซน5แบบผมเนี่ยทำอย่างนั้นนะครับ เสร็จปุ๊บแล้วพอทำโซน4โซน5เสร็จอาบน้ำนะครับกินอาหารอย่ากินคาร์โบไฮเดรตเยอะนะครับกินเข้าไปไม่ต้องให้มันอิ่มกินให้แบบสมมุติสักแบบ70-80%ของท้องเราเนี่ยพอแล้วนะแล้วไปอ่านหนังสือเวลาอ่านหนังสือเนี่ยให้จิบน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งอันนี้จะช่วยได้เหมือนกันนะครับจิบเรื่อยๆเลยนะครับผมชอบน้ำเย็นแต่บางคนชอบน้ำร้อนก็แล้วแต่ว่าคนไหนจะชอบแบบไหนชาร้อนหรือจะกินกาแฟแล้วแต่ชอบเลยนะครับ ก็ทำไปอย่างเงี้ย25นาทีแล้วก็พัก5นาที25นาทีพัก5นาทีอย่างเงี้ยครับจะช่วยได้มีอาการคิดถึงแต่ความตายคิดแต่อยากจะตายรู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่น่ากลัวกว่าความตายแต่หนูยังไม่อยากตายก็ไม่เป็นไรครับก็ปล่อยคิดไปนะครับงั้นเราก็ต้องคิดว่าทำไมถึงอยากจะตายตายแล้วมันได้อะไรขึ้นมาหลังจากตายไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณคิดว่าตายแล้วดับสูญหายไปเลยเนี่ยคุณอาจจะคิดผิดก็ได้นะเพราะว่ามันไม่มีใครแน่ใจนักหรอกว่าคุณตายไปแล้วจะดับสูญไปเฉยๆถูกไหมครับ แล้วคุณก็ไม่มีทางยืนยันหรือไม่มีทางรู้ได้เลยว่าตกลงมันจะไปไหนกันแน่นะครับลำไส้แปรปรวนท้องผูกทานยาแล้วดูแลอาหารอย่างเคร่งครัดจะใช้เวลาในการรักษาจนอย่างน้อยนานหรือไม่มันควรจะหายตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วครับนะควรจะดีขึ้นตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นก็แปลว่าของคุณมันต้องเป็นเยอะหรือว่ายังไปทานอาหารที่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับนั่นแหละมัตจะไม่ทำให้เป็นนิ่วนะครับ แท้จริงเชื้อโรคโควิดเกิดจากการหลุดมาจากห้องแลบจริงหรือเปล่าไม่จริงครับเชื้อโรคโควิดเนี่ยมาจากธรรมชาตินะครับแล้วเราก็รู้กันชัดเจนแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีคนที่ต่อต้านวัคซีนแล้วก็เขาพยายามเชื่อเรื่องทฤษฎีสมคบคิดนะครับเช่นอาจารย์บางคนที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะออกมาบอกนะครับเขาจะเป็นคนที่แบบต่อต้านวัคซีนมากๆเชื่อเรื่อง White Cloth สุดๆคนนี้ก็จะชอบบอกว่าเอ๊ะมันมาจากห้องแลบนะซึ่งจริงมันไม่ใช่นะ บางคนก็บอกนี่เห็นไหมอเมริกายังมีการฟ้องร้องเลยครับไปฟ้อง Anthony Fauci ซึ่งเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับจีนไปทดลองในจีน Gain of Function Virus ซึ่งไม่มีอะไรจริงสักอย่างนะแต่การที่เขาพูดเรื่อยๆเนี่ยทำให้คนบางคนที่ตรรกะมันไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะเชื่อของพวกเนี้ยมากนะครับอืมนั่นแหละก็สวัสดีคนใน TikTok ด้วยนะครับที่เข้ามาใหม่นะImmuno นี่ให้คุณใหม่อธิบายน่าจะดีกว่าเนาะสายตรงแผลในลำไส้กับแผลในกระเพาะอาหารคล้ายกันหรือเปล่า คล้ายกันตรงที่มันชื่อว่าแผลเหมือนกันครับแต่เหตุผลที่ทำให้เป็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างเดียวกันก็ได้นะครับ50ปีไม่มีโรคประจำตัวน้ำหนัก50เพิ่งออกกำลังกายไม่นานมานี้ขาบวมแค่ข้างเดียวเป็นไปในหายเวลาตื่นเบาลงอันนี้ควรไปหาหมอครับแสดงว่าขาข้างนั้นน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเช่นริ่มเลือดอุดตันหรือเป็นอะไรแปลกๆในนั้นนะครับขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานะครับเราให้ลูกโป่งเป็นรางวัลนะครับถ้าอยากได้ซองวิตามินซีด้วยเหมือนในเด็กก็อาจจะต้องไปหาหมอเด็กนะครับ ถ้าอยากได้สติกเกอร์ไปหาหมอฟันเด็กนะครับเขาอาจจะให้สติกเกอร์มาแปะๆตามตัวก็ได้นะหรือไปหาคุณเพียวก็ได้เขาเป็นทันตแพทย์เด็กนะเขาน่าจะมีของครับแล้วผมคิดว่าตายแล้วไปไหนผมก็ไม่คิดนะครับไม่คิดว่าตายแล้วไปไหนเหมือนกันนะดังนั้นเรื่องนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดส่วนผมไม่ได้คิดอะไรนะ
หัวใจเต้นผิดปกติออกกำลังกายวิ่งโซน3โซน4ได้ไหมครับได้ครับถ้าคุณไม่เหนื่อยจนเกินไปเวียนหัวเดินแล้วทรงตัวไม่อยู่เป็นบางครั้งไม่ปวดหัวไม่อ้วกไม่มีขามือเท้าชาอ่อนล้าอายุ26อันนี้น่าจะต้องไปตรวจหน่อยนะว่าตกลงมันเป็นอะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยมันเป็นเนื้องอกในสมองบางคนก็เป็นจากหินในหูเนี่ยมันอยู่ไม่ถูกที่บางคนก็เป็นเพราะว่านอนไม่พอนะครับมันแปลว่ามีสาเหตุได้ตั้งแต่แบบไม่อันตรายเลยสักนิดเดียวจนกระทั่งอันตรายมากเลยนะครับดังนั้นถ้าเราเป็นแล้วมันไม่หายเป็นอยู่เรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นอย่างเงี้ยต้องไปตรวจให้ละเอียดนะครับถ้าตรวจละเอียดแล้วหมอเขาอธิบายแล้วทำการรักษาแล้วมันยังเป็นไอ้อย่างเงี้ยคุณต้องกลับไปหาหมอซ้ำอีกรอบหนึ่งเฮ้ยหมอทำไมมันยังเป็นอยู่ล่ะต้องทำยังไงต่อไหมเขาบอกเออมันเป็นไปเถอะไอ้อย่างงี้คุณเปลี่ยนหมอเลยครับนะต้องไปหาเหตุผลให้ชัดเจนอยากถามว่าถ้าใส่ CPAP เติมน้ำล้นไหลย้อนเข้าเครื่องไฟจะดูดเราหรือเปล่าไฟมันไม่ดูดหรอกครับแต่ไอ้สิ่งที่เติมน้ำล้นเนี่ยน้ำมันจะเข้ามาเต็มจมูกเต็มปากเรานั่นแหละนะแล้วมันจะเข้าไปในเครื่องทำให้เครื่องบางทีเสียด้วยซ้ำไปนะครับ รังแคทำให้ผมร่วงได้หรือเปล่าตัวรังแคมันไม่ได้ทำให้ผมร่วงนะครับแต่รังแคมันก็คือพื้นของหนังศีรษะของเราเนี่ยมันอ่อนแอนะครับมันก็หลุดออกมาเหมือนกับเราเคยเห็นในภาพสภาพดินแล้งๆเปล่ามันเป็นเกล็ดๆอย่างงั้นน่ะคืออะไรที่มันรากไม่ลึกเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาได้ง่ายๆนะครับนั่นก็เหมือนกันนะครับไม่ชอบออกกำลังกายเลยแต่รู้สึกว่าต้องทำแล้วแต่ก็ไม่ชอบใช่นะคือออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับกินเมล็ดเจียดีหรือเปล่าก็ถ้าชอบกินก็กินได้นะครับ มันก็ช่วยเรื่องของการขับถ่ายของเราเหมือนกันแล้วก็ช่วยทำให้เราอิ่มง่ายแล้วก็ไม่ได้กินเยอะนะก็ช่วยได้นะคอมบูชาหมักเองเป็น Probiotic ไหมครับเป็นครับถ้าคุณหมักได้ถูกต้องก็ไม่มีปัญหานะอย่าใส่น้ำตาลเยอะแล้วกันบางคนใส่น้ำตาลเข้าไปโอ้โฮมหาศาลมากมายคราวนี้แทนที่จะได้ประโยชน์ได้โทษมาแทนเลยนะครับเป็นโรคหัวใจเฉียบพลันที่อยู่ๆเป็นแล้วเสียชีวิตเลยมันไม่มีอาการอะไรบ่งบอกสัญญาณเลยนะครับถูกต้องครับบางทีไม่มีอะไรบ่งบอกเลยเป็นปุ๊บตายปั๊บเหมือนกับที่นักกีฬาเนี่ยใช่ไหม เห็นวิ่งๆอยู่แล้วตายไปเลยไหมหัวใจหยุดเต้นตายไปเลยมีนะครับนั่นก็ไม่มีอาการบ่งอะไรล่วงหน้าแล้วก็ไม่ได้แปลว่าคนแข็งแรงเป็นไม่ได้เพราะคนแข็งแรงก็ตายมาแล้วนะครับนั่นแหละเห็นยังไงกับ Ayahuasca ผมทำคลิปไปแล้วครับให้ย้อนกลับไปฟังดูนะครับเคยพูดเรื่อง Ayahuasca ไปแล้วนะยืดอกขึ้นมีเสียงดังข้างในตรงกลางพักไปยืดใหม่ก็เป็นอีกไม่เป็นอะไรครับถ้าไม่เจ็บนะถ้าเจ็บเป็นต้องไปตรวจนะครับอืม สูง170หนัก70ออกกำลังกาย5วันต่อสัปดาห์ทานเนื้อสัตว์วันละ700กรัมโอ้โฮได้นับขนาดนั้นเลยเหรอผมยังไม่เคยนับเลยสัตว์นี่อะไรครับหนอนเหรอทานหนอนวันละ700กรัมหรือทานละมั่งวันละ700กรัมทานเนื้อจระเข้วันละ700กรัมทานเต่าวันละ700กรัมทานงูวันละ700กรัมหรือทานตัวอะไรครับหรือทานแมลงวันวันละ700กรัมอันนี้น่าจะเยอะไปหน่อยเนาะน่าจะยากอยู่ยุงวันละ700กรัมอื้อฮือ เคยเห็นใช่ไหมในแอฟริกาถ้าใครไม่เคยรู้นะเขากินเบอร์เกอร์ยุงกันนะยุงเขาเยอะมากเลยแล้วเขาถือว่าเป็นอาหารที่แบบสุดยอดมากเพราะว่าเป็นโปรตีนที่หาได้ยากมากแล้ววันไหนยุงเยอะๆเขาเอาหม้อไปนั่งเนี่ยตวัดๆจนยุงมันตายอยู่ในหม้อเยอะๆเอามาทำเป็นเบอร์เกอร์นะอยากพัฒนากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นสามารถทานครีเอตินช่วยเพิ่มได้หรือเปล่าต้องลดโซเดียมลงไหมถ้าเพิ่มตัวครีเอตินเป็นอาหารเสริมถ้าอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นคุณไปออกกำลังกายน่าจะโอเคอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มขึ้นก็ต้องเพิ่มความหนักของการออกกำลังกายเข้าไปนะครับโปรตีนถ้าทานถึงอยู่แล้วนะทานไปมากกว่านั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับครี a ทินมันช่วยทำให้เรามีแรงเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อมันฟูอิ่มน้ำขึ้นมานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้นหรือพัฒนาเพิ่มขึ้นนะอืมทานอกไก่สลับกับสันนอกหมูไม่ทานสันในอร่อยกว่าตั้งเยอะนะครับอกไก่มันอร่อยอะครับผมทานน่องไก่อร่อยกว่าตั้งเยอะนะ อ๋อแล้วถ้าเกิดว่าเราไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยคุณไม่ต้องชวนผมทานอกไก่นะผมไม่ทานนะมันไม่อร่อยถ้าให้ผมทานนี่ก็ต้องต้องน่องไก่แล้วก็มีหนังด้วยนะ
ข้าวมันไก่ก็ต้องข้าวมันน่องไก่สะโพกไก่ที่มันน่องๆนิ่มๆอันนั้นน่ะทานนะครับถ้าไปทานตัวอื่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไรนะครับผมได้เป็นชาวอเมริกันหรือยังครับเป็นตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เกิดเลยนะครับมีวิธีรับมือกับเงินเฟ้อยังไงหาเงินให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับนั่นแหละอืมคุณยูบอกว่าจะทำให้เป็นนี่อยากเป็นคนที่มีคุณภาพแบบผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นยังไม่รู้เรื่องแต่เห็นคลิปมาก่อนเลยก็ประมาณนั้นก็พยายามถ้าอยากจะเป็นแบบผมอ่าพยายามพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านเข้าไว้นะครับผมว่ามันจะดีนะเป็นคล้ายผมพอนะครับไม่ต้องเป็นแบบผมเพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นความเฉพาะตัวของตัวเองเป็นจุดเด่นของตัวเองนะครับแล้วเราทำให้จุดเด่นของเราเนี่ยมันเด่นมากขึ้นนี่มันถึงจะทำให้เป็นคือคนเราทุกคนเนี่ยต้องมีเส้นทางเป็นของตัวเองเราอาจจะเห็นคนอื่นเขาเดินเส้นทางอะไรสักอย่างได้เราอาจจะอยากเป็นแบบเขาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือเราต้องเป็นตัวของเราเองเนี่ยเราเอาข้อดีของแต่ละคนมารวมกันคุณก็เอาข้อดีของผมไปข้อเสียก็อย่าเอาไปแล้วกันนะครับเอาไปรวมๆกันแล้วเฮ้ยทำอย่างงี้ดีทำเลยนะครับคุณสารินไม่เคยรู้จักเบอร์เกอร์ยุงสินะลองไปหาดูสิครับมันมีสารคดีให้ดูด้วยนะครับอยากกล้ามโตควรกินโปรตีนอยากกล้ามโตเนี่ยควรออกกำลังกายก่อนเลยครับถึงคุณกินโปรตีนไม่ถึงกล้ามคุณก็โตได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณออกกำลังกายหนักเพียงพอแล้วคราวนี้แหละคุณต้องกินโปรตีนให้พอเริ่มจาก1กรัมต่อกิโลกรัมก่อนนะครับนึกว่าผมจบหมอในไทยแล้วไปเรียนต่อทำงานที่อเมริกาเสียอีกก็นึกถูกแล้วครับผมก็จบหมอในไทยอะครับแล้วก็มาอเมริกาต่อนะคนที่เล่นเวตใช้ HGH กับ Test เพื่ออะไรครับเขาอยากจะได้กล้ามมากกว่าคนปกติครับแล้วก็อยากจะขี้โกงไงครับเพราะถ้าเขาไม่ใช้เนี่ยกล้ามเขาจะไม่สวยไม่ใหญ่นะครับ แตกต่างกันยังไงโอ้สารทำงานกันคนละเรื่องเลย Growth Hormone เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่ไปทำให้กล้ามเนื้อมันโตด้วยอีกวิธีหนึ่ง Testosterone ก็อีกวิธีหนึ่งคนละวิธีกันนะครับดังนั้นถ้าเราจะเช้าเข้าไปเสริมในร่างกายบางทีต้องใช้หลายๆอย่างไปเสริมๆกันนะครับอายุ67อยากเพิ่มน้ำหนักต้องทำยังไงออกกำลังกายเลยครับแล้วการจะเพิ่มยังไงให้มันออกกำลังกายแล้วน้ำหนักเพิ่มไปฟังคลิปผมเลยครับมีคลิปหนึ่งที่ทำไว้สำหรับคนต้องการเพิ่มน้ำหนักโดยเฉพาะนะครับคนเป็นมะเร็งทานปกติได้เท่ากับปกติใช่ครับ ทานได้เท่าคนปกตินะครับคุณจุนวูขำอะไรนะครับมีอะไรน่าขำอยู่ในนั้นด้วยอายุ29สูง142น้ำหนักคนที่อยู่เท่าไรอะ32ครับอืมเตรียมสอบ Musculo อยู่เลยมีวิธีจำ Origin Insertion Action Artery Nerve หรือเปล่ามีครับคือเราต้องดูกล้ามตัวเองก่อนนะครับแล้วดูเราเรียนกล้ามเนื้อมัดไหนเราพยายามใช้กล้ามเนื้อมัดนั้นเช่นเราเรียนอ่า เรียนพวก flexor muscle ของแขนต่างๆเราก็ต้อง flex แล้วก็ดูว่าอ้อนี่มันเป็นอย่างงี้นะพยายามดูให้มันเห็น physical แล้วก็จำแล้วก็ดูว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มันไปเกาะตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำอย่างงี้บ่อยๆแล้วมันก็จะจำได้นะครับอืมนะคนที่ใส่น้ำล้นเมื่อกี้กล่องใส่น้ำของ CPAP จะใส่ให้เหมาะสมดูขีดข้างนอกใช่มันจะมีขีดอยู่นะครับคุณสารินนี่พลาดไปได้ยังไงใช่ไหมต้องลองไปหาดูนะครับมันมีเขียนไว้อยู่แล้วนะ เส้นทางชีวิตถ้ามีสิทธิ์เลือกได้ระหว่างความรวยกับความฝันควรตัดสินใจยังไงดีในยุคนี้รวยแค่ไหนอะถ้าสมมุติว่าเออตอนเนี้ยคุ
คุณมีเงินอยู่ในบัญชี1,000,000 บาทนะสมมุตินะแล้วความฝันของคุณอยากจะเป็นศิลปินซึ่งมันไม่แน่ไม่นอนแต่ความรวยของคุณเนี่ยเห็นแล้วมีความรวยให้เลือก2แบบนะสมมุติในกรณีที่1กรณีที่1ก็คือเนี่ยคุณจะได้เงิน10,000,000กับกรณีที่2คุณจะได้เงิน200,000,000,000ผมบอกเลยครับคุณเลือกความฝันถ้าเกิดคุณได้แค่เงิน10,000,000กระจอกนะครับอย่าไปเอาความฝันของคุณดีกว่านะ แต่ถ้าเกิดคุณได้เงิน200,000,000,000คุณไม่ต้องเอาความฝันคุณนะเอาตังค์ก่อนแล้วค่อยไปทำความฝันทีหลังดังนั้นถ้าสำหรับผมให้คำแนะนำของคุณน่ะคุณจะเลือกความรวยหรือคุณจะเลือกความฝันมันขึ้นอยู่กับความรวยของคุณรวยแค่ไหนถ้ารวยโคตรๆเลยเนี่ยให้เลือกความรวยแต่ถ้ารวยธรรมดาให้เลือกความฝันอือฮึนะครับความสุขของคนรวยหายากกว่าคนธรรมดาจริงหรือเปล่าครับไม่ไม่จริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งของคนรวยคือคนรวยที่มันมีความสำเร็จในการได้อะไรมาสักอย่างแล้วเนี่ยมันจะอยากได้มากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วยิ่งมันดันได้มากขึ้นเรื่อยๆมันหาได้มากขึ้นก็ทำได้มากขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่มีจุดจบอะครับพอไม่มีจุดจบเนี่ยมันจะต้องไปเจออะไรสักอย่างที่มันหาไม่ได้เช่นเฮ้ยเรารวยมากๆแล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันกลับมามีเนี่ยคอนโด Porsche ที่ประเทศไทยมันสร้างขึ้นมาแล้วอะคือแบบห้องละ525,000,000เป็นราคาขั้นต้นเลยอะ ห้องแพงสุดก็1,400,000,000 บาทอย่างเงี้ยคือแต่ปกติเราซื้อคอนโดแบบ100,000,000 บาทเนี่ยเราเรียกว่าเราพระเจ้าแล้วเนี่ยคอนโดที่นี่เริ่มต้นที่525,000,000 บาทกูจะซื้อได้ไงวะเนี่ยก็จะเริ่มเครียดแล้วถูกไหมส่วนคนที่บอกว่าเนี่ยเราซื้อได้525,000,000เงินขี้ประติ๋วซื้อได้สักพักหนึ่งก็แบบเฮ้ยแต่ว่าเอ่อ Elon Musk แม่งซื้อได้ทั้งโลกเลยมั้งตอนเนี้ยมีสร้างโรงงานที่นั่นด้วยไปสร้างแบบเต็มไปหมดเลยอยากเป็นแบบนั้นบ้างแต่เป็นไม่ได้อะคนไทยรวยที่สุดเนี่ยติดอันดับเท่าไรของโลกยังไม่ติด Top 10เลยนะท็อป20ถึงไม่ถึงเลยสักคนน่ะแต่อยากจะเป็นแบบนั้นไหมอยากแต่มันเป็นไม่ได้อะคนรวยมันก็จะอยากมากขึ้นไปเรื่อยๆอุ๊ยเราต้องควบคุมเศรษฐกิจตรงนี้เราต้องทำธุรกิจอะไรทำให้มันดังคุณทำให้ตายยังไงคุณยังไม่ติด1ใน20เลยอะเนาะ มันเป็นอย่างงี้อะสิมันก็จะมีความอยากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆส่วนคนจนเนี่ยอยากให้ตายยังไงมันก็จะไม่ถึงสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อคุณรู้ตัวตั้งแต่แรกเลยว่าทำยังไงก็ไม่มีทางถึงไอ้ความไม่มีทางถึงในคนที่จนกว่าเนี่ยมันจะมันจะแจ่มแจ้งชัดเจนในใจได้เร็วกว่าคนรวยเสมอมักจะเป็นอย่างนั้นนะแต่อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปก็ได้แต่โอกาสที่จะเจอความรู้สึกว่ามันตันแล้วมันไปมากกว่านี้ไม่ได้เนี่ยมันเร็วกว่าดังนั้น ถ้ามันเร็วกว่าแปลว่าเรารู้ปัญหาก่อนเรารู้ปัญหาก่อนมีสิทธิ์ที่จะหัดแก้ปัญหาก่อนนะครับแปลว่าเราอาจจะหันมาประมาณตัวเองหัดมาทำอย่างอื่นที่มันมีความสุขกับตัวเองมากกว่านะครับแต่การหัดก่อนก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะถึงก่อนนะบางคนออกวิ่งแต่ออกวิ่งได้ช้าอีกคนหนึ่งออกวิ่งทีหลังแต่มันออกวิ่งได้เร็วมันจะถึงก่อนเราก็ได้นะครับอย่างเช่นคนรวยบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยมาถึง enlightenment คือแบบอยู่ๆมีโมเมนต์ที่แบบ โอ้ทำไมเราจะต้องไปขวนขวายหาตังค์ไปเรื่อยๆนะเพราะสุดท้ายตายมันก็เอาไปไม่ได้อยู่ดีนะเราก็ต้องไม่ให้คนอื่นอยู่ดีแล้วตายไปแล้วจะกำหนดอะไรได้มากไหมก็ไม่ค่อยได้มากอย่างงั้นเราทำอย่างอื่นดีกว่าน่าจะมีความสุขมากกว่าเขาอาจจะแบบหาทางที่มีความสุขได้เร็วกว่าคนที่เขาเห็นปัญหาที่เรื่องของเงินมันช่วยอะไรไม่ได้มากนะเขาอาจจะเห็นปัญหาได้ช้ากว่าแต่เขาไปถึงจุดหมายของเขาได้เร็วกว่าก็ได้นะก็เป็นแบบนั้นนั่นแหละนะ อุ้งเชิงกรานอักเสบเพิ่งนอนโรงพยาบาลมาให้ยาฆ่าเชื้อพอออกจากโรงพยาบาลมีเลือดออกจากช่องคลอดเป็นบางเวลาแบบนี้คือเอฟเฟกต์ของยาหรือรักษาไม่หายเลือดออกทางช่องคลอดไม่ใช่เอฟเฟกต์จากยาแน่นอนนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนถ้าเกิดว่าเรามีประจำเดือนมาสม่ำเสมอแล้วไอ้เนี่ยมันอยู่ในประจำเดือนของเราก็อาจจะเป็นประจำเดือนเราแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยควรจะต้องกลับไปตรวจใหม่นะครับว่ามันมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมนะครับและผมบอกไว้ก่อนนะว่าคุณงดเพศสัมพันธ์ไปก่อนเลยตอนนี้ งดไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีการกระทบกระเทือนแล้วอาจจะมีอาการเจ็บปวดอักเสบขึ้นมาอีกก็ได้นะครับต้องรอให้มันหายไปเลยถ้าถามผมว่านานแค่ไหนผมว่าสักเดือนหนึ่งอะถึงจะโอเคนะผมคิดว่าตัวเองรวยหรือยังอ๋อยังไม่รวยนะยังถือว่าธรรมดามากอ๋อพี่แอ๋วมาทาง TikTok ด้วยเหรอครับก็สวัสดีนะครับทาง TikTok กิน Statin แล้วปวดกล้ามเนื้อเปลี่ยนกลุ่มยาควรเป็นกลุ่มไหนดีเปลี่ยนในกลุ่ม Statin ก่อนนี่แหละครับนะคุณกินตัวไหนก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับเช่น Pravastatin หรือ
pravastatin pitavastatin rosuvastatin 3ตัวนี้โอกาสในการเกิดกล้ามเนื้ออักเสบปวดกล้ามเนื้อจะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับหรือถ้ากินอยู่ตัวนี้อยู่ก็ลดขนาดมันลงมานะครับลดขนาดลงมาแล้วก็กินอีกตัวหนึ่งเสริมเข้าไปคือ ezetimibe นะครับกินเข้าไปถ้า2ตัวนี้แล้วมันไม่ได้ผลอีกก็ต้องเป็นยาฉีดแล้วนะครับเช่นAlirocumab Ivaroximab นะครับเช่นเป็นตรงนี้มันจะเป็นยากลุ่มที่เรียกว่า PCSK9 inhibitor เป็นยาฉีดนะครับถ้าตัวนี้ไม่ได้แล้วอยากจะกินยาต้องไปต่างประเทศแล้วครับมันจะมียาอีกตัวหนึ่งชื่อ Bempedoic acid นะตัวนี้เป็นยากินนะแต่ไม่มีในไทยนะไม่รู้มีหรือเปล่านะแพงด้วยนะเป็นสโตรกหมอห้ามทานอาหารหวานมันเค็มถ้าเลี่ยงไม่ได้เลือกทานอาหารอะไรดีที่อันตรายน้อยที่สุดอาหารหวานมันเค็มไม่มีตัวไหนอันตรายน้อยสุดครับคุณควรจะเฉลี่ยอาหาร คือจริงๆหมอเขาไม่ได้ห้ามหรอกเขาให้คุณทานให้มันน้อยๆเพราะว่ามันแปลว่าหมอเขาเจอแล้วแหละว่าไอ้คนนี้เนี่ยน้ำหนักเยอะมีภาวะจะเสี่ยงเป็นเบาหวานหรือเป็นไปแล้วด้วยแล้วก็ความดันก็สูงด้วยอีกต่างหากนั้นจะต้องงดไอ้ของพวกนี้ให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่ใช่แปลว่าไม่กินเลยถ้าวันนี้คุณต้องกินอาหารหวานคุณก็กินแค่วันนี้แต่พรุ่งนี้คุณต้องไม่กินถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเลี่ยงไม่ได้หรอกอาหารหวานแล้วคุณกินหวานทุกวันงั้นก็ช่างคุณแล้วแหละแปลว่าคุณไม่มีโอกาสจะดีขึ้นมีโอกาสจะเป็นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราจะเลือกกินมันเลือกได้อยู่แล้วอะมันอาจจะผิดพลาดแค่วันเดียวมื้อเดียวอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแต่มันไม่ควรจะผิดพลาดทุกมื้อไม่ควรจะมีข้ออ้างทุกมื้อนะครับดังนั้นจริงๆสิ่งที่หมอเขาบอกก็คือถ้าเกิดคุณเป็นโรคพวกนี้แล้วคุณจะต้องลดปริมาณสิ่งที่มันมีปัญหากับโรคนั้นให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ไม่ได้ถือว่าห้ามกินคุณจะกินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับ ชาวนาคนงานก่อสร้างเขาเหนื่อยมากแต่ยังหายความห่างไกลความรวยมากใช่ครับแต่ละคนมี perception หรือการมองความรวยความจนที่ไม่เหมือนกันนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องแล้วแต่คนเนาะวิธีหยุดไขมันในเส้นเลือดในผู้ป่วยสูงอายุแบบเห็นผลสำหรับคนอายุ55กินยาลดไขมันครับไขมันในเส้นเลือดเนี่ยหยุดไม่ได้นะมันอยู่ของมันอย่างนั้นมันไม่มีทางทำให้มันหายไปได้นะครับคุณต้องควบคุมไขมันในร่างกายให้ได้เสียก่อนแล้วก็ควบคุมอย่างเงี้ยไปเป็นปีนะครับการจะควบคุมไปเป็นปีได้เนี่ยยาเนี่ยได้ผลแน่นอนที่สุดเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะกินยาคุณก็ต้องทำอย่างอื่นที่มาทดแทนกันได้เช่นออกกำลังกายทุกวันนะครับลดการกินอาหารที่มันมีปัญหาตลอดไปนะครับ ถึงจะมีโอกาสแปลว่ามีทั้ง2แบบแบบแรกคือไม่หายเลยแบบที่2คือหายแบบที่3คืออาจจะกลางๆหายบ้างไม่หายบ้างนะครับความรวยขึ้นกว่าความเพียงพอในจิตใจของเรานะคะก็แล้วแต่คุณจะคิดนะครับถ้าเกิดว่าคุณ Audit Pro เนี่ยพอใจในสิ่งที่คุณมีอันนั้นก็ถือว่าดีแล้วแต่สำหรับผมยังไม่พอใจนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องทำให้ตัวเองพอใจด้วยนะครับเราทำยังไงก็ได้ให้เราแต่ละคนสบายใจความสบายใจของคุณ Audit ก็ไม่ใช่ความสบายใจของผมความสบายใจของผมก็อาจจะไม่ใช่ความสบายใจของคุณ Audit ดังนั้นคนเราต่างกันได้นะครับแล้วที่สำคัญคือเราไม่ควรจะเอาเรื่องพวกเนี้ยมาเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินคนอื่น เช่นถ้าเราบอกว่าเฮ้ยแค่นี้มันน่าจะดีแล้วนี่เราได้เงิน10,000,000แล้วน่าจะพอใจแล้วนะแต่ถ้าเกิดไอ้คนหนึ่งเขาไม่พอใจเรื่องของเขานะเราจะเอาความคิดเราไปใส่หัวเขาไม่ได้ถูกไหมครับมาส่งของขวัญก็ขอบคุณมากนะครับที่พี่แอ๋วที่ส่งของขวัญมาด้วยนะมาดูย้อนหลังได้นะครับมาดูย้อนหลังได้เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วมีความสุขมากขึ้นก็ดีนะครับแต่มันก็จะทำให้เราไม่พัฒนาเหมือนกันเวลาที่เราต้องการจะพัฒนาบางทีเราต้องเปรียบเทียบกับคนที่เขาเก่งกว่าเราสูงกว่าเราดีกว่าเราเราถึงจะมีโอกาสจะพัฒนาได้นะ ก็เหมือนกับการแข่งขันต่างๆนะฮะทำไมเขาถึงต่อต้านการเป็น Monopoly นะครับมีกฎหมายต่อต้าน Monopoly คือไม่ให้มีบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นเจ้าตลาดอยู่1บริษัทเท่านั้นมันต้องมีให้คนมาแข่งขันกันก็เพราะว่ามัน1ในเรื่องของความเป็นธรรมอันที่2คือมีโอกาสที่จะพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆให้มันดีขึ้นได้นะครับถ้าเรามีน้ำดื่มอยู่ยี่ห้อเดียวมีเป๊ปซี่อยู่ยี่ห้อเดียวในตลาดเนี่ยคุณคิดว่ามันจะดีไหม เออก็ไม่ดีหรอกมันต้องมียี่ห้ออื่นๆปนเข้ามาด้วย Sprite มีโค้กมีอะไรอย่างอื่นเยอะแยะในหลายๆอย่างให้เป็นทางเลือกให้มีโอกาสพัฒนาของพวกนี้ยิ่งมีการแข่งขันระหว่าง2ฝ่ายเนี่ยนะครับมันจะยิ่งทำให้แต่ละฝ่ายมีการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเพราะว่ามันก็ต้องดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันดียังไงเราต้องเปรียบเทียบกับคนที่มันดีกว่าถ้าแบบเราแข่งมาเพราะเรานำโด่งเลย
บริษัทอื่นนี่ห่วยแตกมากมันตามเราไม่ทันหรอกอย่างเงี้ยคุณจะไม่มีทางพัฒนานะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณต้องการพัฒนาแล้วคุณไปมองโอ้ไม่เห็นมีใครเก่งเท่าเราจะพัฒนาไปทำไมเราก็จะไม่มีความรู้สึกอยากจะพัฒนาเราก็จะไม่ดีขึ้นเราก็จะตันอยู่แค่นั้นนะครับ ดูสะดูคดี Stark รวยระดับหมื่นล้านแต่ก็ยังไม่พอใจนะครับก็ไม่เป็นไรครับเขาไม่พอใจเป็นเรื่องของเขานะอย่างคุณ Audit Pro เนี่ยก็ไม่มีเหตุผลนะคือผมไม่เห็นด้วยกับคุณเลยนะไม่เห็นด้วยกับคุณ Audit Pro สักข้อเดียวที่พูดมานะถ้าเขาไม่พอใจมันเป็นเรื่องของเขาครับส่วนถ้าเกิดตัวคุณมีเงินหมื่นล้านแล้วคุณพอใจไหมสมมุติว่าคุณมีเงินตอนนี้10ล้านแล้ววันหนึ่งมีคนบอกว่าเฮ้ยผมให้คุณหมื่นล้านคุณเอาไหมไม่เอาฉันพอใจของฉันอยู่แล้ว10ล้านผมไม่เชื่อว่าคุณจะตอบอย่างงี้ ถ้าเกิดมีคนให้เงินหมื่นล้านฟรีๆคุณก็เอาแง่ๆอยู่แล้วแหละนะแต่ถ้าในเมื่อตอนนี้คุณมีอยู่10ล้านแล้วคุณรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความสุขดีเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะเราไม่มีความเครียดอะไรเราเข้ากับเพื่อนได้อะเข้ากับสังคมได้ก็มีความสุขก็อันนั้นก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับแต่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขแบบคุณก็ได้ถูกไหมอันนี้มันเรื่องเฉพาะบุคคลนะครับ กลัวตกเป็นทาสอาหารเสริมแต่พอแนะนำให้ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรงรอรับการรักษาไว้เขาไม่ทำเลยครับก็ช่วยไม่ได้ครับคนเราเนี่ยเราหวังดีกับเขาได้นะครับเราอธิบายเขาได้แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องทำตามที่เราอยากจะให้เขาทำถูกไหมอืมเหมือนผมอะบางทีเราอธิบายคนไข้ไปแล้วแต่คนไข้ไม่ทำตามก็ไม่ใช่ความผิดของเราแล้วมันเป็นความผิดของเขาต่อให้เราอยากจะให้เขาหายถ้าเขาทำตัวเองมันก็ช่วยไม่ได้นะครับบางทีมันก็เป็นแบบนั้นนี่แหละนะอืม ทุกสิ่งต้องแลกอะไรใช่ความจนก็ต้องแลกนะครับบางทีบางคนพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีน่ะแต่นั่นน่ะคือไม่ได้พอใจนะมันเป็นภาวะมะนาวหวานนะคือแบบถ้ารวยมากขึ้นก็อยากได้อะแต่มันไม่ได้อะมันก็เลยต้องปลอบใจด้วยวิธีนี้ไอ้อย่างเงี้ยคือพวกเนี้ยจะทุกข์มากกว่าคนอื่นเข้าเสียอีกนะครับขอบคุณคุณจทารัตน์นะครับอยากจะได้พลุอ้าวพลุไปนี่เราให้พลุไปนะครับ คนบางคนเวลาคอมเมนต์ก็แค่บ่งบอกตัวตนว่าแนวไหนใช่นะก็แล้วแต่คนนะครับคือการคอมเมนต์แต่ละอย่างมันก็มีคนหลากหลายนะครับถูกไหมสังคมเราก็มีความหลากหลายของคนแต่ว่าเรายังคงต้องอยู่ในสังคมอีกแล้วก็แปลว่าเราจะต้องเจอคนที่หลากหลายดังนั้นเราจะต้องมีวิธีในการคุยกับคนที่หลากหลายแล้วเราก็ต้องเข้าใจในเรื่องพวกนี้ได้มากนะครับ ตรวจเลือดแล้วมีแคลเซียมในเลือดตามเกณฑ์แสดงว่ากระดูกไม่พรุนใช่ไหมครับไม่ใช่ครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับกระดูกพรุนเนี่ยเราไม่สามารถตรวจแค่ระดับแคลเซียมในเลือดเราได้เราต้องไปตรวจสแกนชื่อว่า DEXA scan นะครับมันจะสามารถตรวจได้ว่ากระดูกเราพรุนหรือไม่พรุนได้นะครับกินตามหมอบุญชัยไม่กินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมน้ำตาลแต่มันไม่ค่อยมีแรงเป็นผลของการกินตามหมอหรือเปล่าแหง่สิครับคือถ้าเราไม่กินสัตว์ไม่กินโปรตีนให้มันถึงก็จะมีปัญหาแบบนั้นได้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกอาหารที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันคืออาหารที่มันสมดุลนะครับอาหารที่มันสมดุลหมายความว่าคุณก็ต้องกินทั้งโปรตีนจากสัตว์โปรตีนจากพืชนะอาจจะเน้นพืชเยอะหน่อยเรื่องลดการอักเสบต่างๆแต่ว่ากินแต่พืชอย่างเดียวไม่กินเนื้อสัตว์ก็ไม่ได้เหมือนกันคาร์โบไฮเดรตที่บางคนบอกว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นตัวร้ายกินแล้วเป็นโรคเต็มไปหมดเลยก็ไม่จริงนะครับคุณไม่กินคาร์โบไฮเดรตคุณก็เป็นโรคเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนะร่างกายก็ไม่ปกตินะ นี่โรซี่เขามามองหน้านะเขาอาจจะอยากจะออกไปนอกห้องเราเอาเขามาเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนี่ฮัลโหลทำเสียงอะไรคึกคักคึกคักนะนี่เขาก็เมื่อกี้เขานอนอยู่เนาะเมื่อคืนเขาก็นอนอยู่ตรงหัวผมนี่แหละเป็นสาว2 Pre-op เทกฮอร์โมนตั้งแต่อายุ15ตอนนี้40ปีต้องเทกไปตลอดหรือเปล่าตอนนี้อ้วนง่ายมากเลยมันก็มีช่วงหยุดได้นะเทกฮอร์โมนมันมีไซเกิลเราสามารถทำไซเกิลได้เช่นแบบเทก2เดือนหยุดเดือนหนึ่งเพื่อให้ร่างกายมันฟื้นฟูแล้วค่อยเทกใหม่ก็ได้นะครับ มันสามารถทำได้ แต่อย่างที่บอกคือ
อ่าฮอร์โมนของสาว2ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะการเทกฮอร์โมนในเพศหลากหลายว่ามันต้องทำยังไงถ้าเกิดว่าเราPre-op แล้วเราอยากจะไม่ผ่าไปตลอดชีวิตเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้ยากด Androgen ไว้ตลอดนะครับยากด Androgen ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะครับอาอืมแต่ถ้าเป็นยากลุ่มเอสโตรเจนเนี่ยตัวเนี้ยมีปัญหากินแล้วน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ง่ายๆเลยนะดังนั้นในช่วงที่เราไซเกิลเช่นเราไม่อยากจะอ้วนมากเนี่ยนะครับเราก็งดยากลุ่มเอสโตรเจนกินแต่ Anti Androgen พอนะครับลองไปดูในคลิปนั้นผมเคยอธิบายเรื่องฮอร์โมนเพศหลากหลายไปเรียบร้อยแล้วมันมีตัวไหนบ้างใช้ยังไงอะไรเท่าไรนะครับเคยบอกไว้ในนั้นลองไปดูรายละเอียดดูนะครับน่าจะน่าจะได้ เนี่ย Rossie เขาจะทำเสียงแปลกๆอยู่อย่างเงี้ยนะเป็นพาหะทาลัสซีเมียเบต้าอีสามารถบริจาคเลือดได้หรือเปล่าอันนี้ไม่น่าได้นะครับไม่ควรนะ Rossie ตอนนี้ไม่มีฉี่บนพรมแล้วนะครับโชคดีมากเลยทำเสียงประหลาดอะไรมีขี้ตาด้วยเดี๋ยวต้องไปเช็ดแล้วเนี่ยแปรงฟันยังแต่เมื่อเช้าให้มันกินข้าวตั้งแต่ประมาณสักตี5แล้วครับอ้าวอะไรเนี่ยเวลาไปหาหมอทำอะไรมากๆจะรำคาญเราไหมอ่าขึ้นอยู่กับคำถามถ้าถามมั่วๆอย่างเงี้ยรำคาญแน่นอนถ้าถามที่เกี่ยวข้องกับโรคเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรำคาญแล้วที่สำคัญคือจะต้องเป็นคำถามที่เราคิดมาดีแล้วนะครับต้องทำพูดง่ายๆต้องทำการบ้านนะครับเวลาไปหาหมอเนี่ยให้คุณคิดคำถามไว้ในหัว5ข้อที่มันสำคัญที่สุดนะครับแล้วถามแค่นั้นถามสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวโรคคุณไม่ใช่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยถ้าอย่างนั้นจะเป็นยังไงหรือแบบถามไปในอนาคตจนเกินไปถ้ามันไม่หายแล้วจะทำไงดีถ้ามันมีวิธีอื่นไหมอย่างงี้คุณเนี่ยแล้วต่อไปยาตัวนี้จะมีปัญหาอะไรไหมอันนี้คือถามเยอะเกินอะเนี่ยไม่มีประโยชน์คือเอาวันนี้ให้มันเรียบร้อยเสียก่อนนะครับตั้งคำถามดีๆสัก5ข้อนะครับถึงจะโอเคน่ะออกกำลังกายจำเป็นต้องเหงื่อออกหรือเปล่าเป็นคนไม่ค่อยมีเหงื่อไม่ได้จำเป็นหรอกครับ Rosie 4ขวบแล้วใช่นะมีเสียงด้วยใช่มันมีเสียงนะครับ Rosie อืมนี่มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะหมาตลกดีชอบนอนอยู่ตรงหัวผมไม่ก็ตรงขาจากวอชิงตันครับสวัสดีนะครับหยุดยาว Labor Day Weekend ผมไม่ได้ทำงานนะครับดังนั้นก็เลยหยุดสบายๆนะครับอยากเล่นกับน้อง Rosie ได้แต่ดูไปก่อนนะครับคุณเอิงคุณพิมดาราก็สวัสดีนะครับที่เข้ามาเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวสักพักก็จะไปแล้วแหละเพราะเราไลฟ์มา2ชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยมันทำเสียงแปลกประหลาดนี่เห็นไหมปีนไปปีนมาจะเอาไง มี passive income ไหมก็น่าจะมีบ้างนะครับนี่คิดว่าจะบำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นอะไรนะเป็นคนได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับนี่โรซี่นอนกรนไหมก็กรนบ้างนะชอบมิกกี้เมาส์ก็ชอบบ้างนะครับโรซี่เป็นพันธุ์ Cavalier King Charles Spaniel นะครับ
ตึกใหม่ของ Emery สร้างเสร็จหรือยังเสร็จแล้วครับอายุ50กล้ามเนื้อก้นขาเล็กลดลงจะทำให้กล้ามเนื้อกลับมาเหมือนเดิมทานเวย์โปรตีนไม่ได้ช่วยต้องออกกำลังกายเป็นหลักเวทเทรนนิ่งที่ช่วยนะครับคือถ้าใครที่อยากจะให้กล้ามขึ้นนะประเด็นแรกคือการออกกำลังกายก่อนเลยไม่ต้องไปสนใจเวย์โปรตีนไม่ต้องไปสนใจอาหารเสริมอะไรทั้งสิ้นคุณต้องออกก่อนนะครับแล้วอาหารเสริมมาตามมาทีหลังเป็นพาหะเบต้าอีแต่กาชาดให้เข้าไปบริจาคอยู่ประจำถ้าเกิดว่ากาชาดให้เข้าไปบริจาคก็เชื่อกาชาดครับปากเขาสีชมพูใช่นะทำเสียงแปลกประหลาดตลอดเวลานะมันเหมือนเครื่องยนต์นะเครื่องตัดหญ้าถ้าเกษียณแล้วแพลนอยู่อเมริกาหรืออยู่ไทยยังไม่แพลนเลยครับไม่รู้เหมือนกันคนเราควรกินนมทุกวันไหมไม่จำเป็นฮะไฮวิตริวิตามินต่างๆมันเป็นประจำส่งผลต่อสุขภาพจริงหรือเปล่าส่งผลครับแต่ส่งผลยังไงตอบไม่ได้นะฮะตอนนี้โรซี่ชอบน้ำหอมอะไรจะไม่ได้มีอะไรที่ชอบเป็นพิเศษนะครับพูดภาษาอังกฤษโรซี่เข้าใจได้ไหมได้ครับเจอมาคนที่ใช้เทสโทสเตอโรนบอกว่าใช้แล้วออกกำลังกายกินแต่คาร์โปรตีนไม่เน้นก็กล้ามใหญ่ได้เขาจะมาหลอกขายของไหมครับก็มันก็มีส่วนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่กินแต่ขาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าคนเราถ้าไม่มีโปรตีนมันไม่ได้เลยมันต้องได้โปรตีนขึ้นมาสักอย่างเช่นถ้าเกิดว่าขาที่คุณว่าโอเคคุณฉีดเทสโทสเตอโรนไปแล้วนะคุณกินน้ำตาลวันละถุงแล้วกันไม่ต้องกินอย่างอื่นชีวิตนี้คุณกล้ามไม่ขึ้นหรอกครับ เครื่องวัดน้ำหนักที่วัดแฟตน้ำโปรตีนเชื่อถือได้แค่ไหนได้บ้างครับแต่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะไอสิ่งที่เชื่อได้เยอะคือการทำ DEXA scan นะครับขอบคุณคุณกัญญานะครับที่ทำศูนย์มานะฮะนี่เอาลูกโป่งให้ใกล้สอบเป็นทรานส์นอน6โมงครึ่ง7 โมงต่างกันมากไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะเริ่มทำงานหรือยังไม่ได้เริ่มนะครับอืมอ่าเนี่ยมันเหมือนบุ้งไหมขนมันดูหยิกๆยุ่งๆอย่างเงี้ยโรซี่ขนหยิกอืมอะไรทำไมอืมสบาย เคยทำงานไม่เหงาแล้วไม่เหงาเลยครับคือผมไม่เคยมีความเหงานะมันมีอะไรทำได้ตลอดเวลานะอยากฟังเรื่อง NAD+ จังเลยโอ้ถ้าอยากฟังไปค้นคลิปเลยครับผมทำไปตั้งนานแล้วนะฮะทำคลิปไปตั้งแต่โอ้ยนานแล้วนะเรื่องนั้นพูดเรื่องหลายๆอย่างด้วย NAD+ ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็มีคลิปหนึ่งเอางานวิจัยมาพูดให้ฟังด้วยว่า NAD+ เนี่ยถ้าคุณใช้มากจนเกินไปก็เกิดการอักเสบของหลอดเลือดในร่างกายได้นะโรซี่หนักเท่าไหร่ตอนนี้น่าจะ15พาวน์นะครับเสี่ยวบุ้งบุ้งว่าไงบุ้ง หืม Rosie good girl นี่นวดหัวชิวาว่าที่บ้านมีความสามารถพิเศษสามารถนอนบนเตียง6 ฟุตได้แล้วคนต้องหลบไปนั่นสิเนาะเป็นไปได้เหมือนกันนี่ตีหัวหมาทานโปรตีนมากๆมีผลต่อไตหรือเปล่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับกินได้แต่ถ้ามากเกินไปแน่นอนต้องมีปัญหาสักอย่างนี่เขาจะลงไปข้างล่างแล้วกระโดดดึงอะไร
Rosie การหายใจมันลำบากไหมมันถึงเหมือนกรนอันนี้มันอาจจะไม่ใช่นะแต่คืนมันก็กรนมันก็มีเหมือนกันนะอยากให้แฟนใส่เสื้อ Mickey Mouse เหมือนผมไปซื้อให้เขาสิครับนะถ้าซื้อให้เขาเขาอาจจะใส่ก็ได้นะครับพักดู3วันนี่เอาโทรศัพท์ไปทำนะไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าบุ้งไปแล้วนะครับคุณหมายดูไม่ทันบุ้งไปแล้วต้องย้อนกลับไปดูนะครับเออจริงๆถ้าอยู่ใน lab นานๆน่าจะหาหุ่นยนต์ทำ lab เนาะขนแมวมีปัญหากับปอดจริงหรือเปล่ามีครับบางคนถ้าแพ้มันก็จะเป็นหอบหืดได้นะครับเวลาการทำประกันสุขภาพเงื่อนไขกับตัวแทนมีความซับซ้อนไหมครับก็มีนะครับคิดยังไงกับการทำประกันสุขภาพก็เห็นด้วยนะครับการรับประทานเนื้อสุนัขมีผลเสียไหมครับอืมตัวเนื้อมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่ามันจะทำให้คนเกลียดคุณมากนะครับเพราะว่าเราไม่อยากจะให้กินเนื้อสุนัขเนาะขอบคุณพี่แอวนะครับที่สนับสนุนมานะครับนี่เอาลูกโป่งคิดถึงเสียงหัวเราะของคุณไหมเดี๋ยวไม่เป็นไรให้คุณไหมเปิดช่องยูทูบแล้วก็ขำแล้วไปโพสต์วิดีโอในนั้นพวกเราไปดูกันดีกว่านะครับขอบคุณคุณจีจี้นะครับที่สนับสนุนมานี่เราให้ลูกโป่งเหมือนกันแล้วเอาเลยโรซี่นี่แปลว่าอยากออกไปข้างนอกเดี๋ยวต้องไปเปิดประตูให้เขาก่อนไปแหละนะฮะเขาไม่ยอมใส่เกษียณจากทหารมาอ๋อเราอาจจะหามิกกี้เมาส์ลายทหารก็ได้หาลายโหดๆให้เขานะแทนที่จะเป็นมิกกี้เมาส์ธรรมดาเราเป็นมิกกี้เมาส์โหดๆนะครับเขาอาจจะชอบก็ได้นะมีเสื้อกระเป๋ารองเท้าตระกูลมิกกี้เมาส์หลายชิ้นเลยก็ดีนะครับต้องหามาเล่นเนาะว่ายน้ำตอนเช้าถ้าอยากได้วิตามินดีต้องใส่ชุดเปิดหลังใช่ไหมครับใช่ครับถ้าไม่เปิดหลังมันก็ไม่มีส่วนที่มันโดนแดดเนาะอืม นี่ก็น่าจะหมดแล้วแหละวันนี้เดี๋ยวเราน่าจะพอแค่นี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาคราวหน้าใหม่ๆนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองติดตามดูซิว่าคุณลิลลี่ปาเนี่ยจะเข้ามาอีกหรือเปล่าผมคิดว่าเขาจะหายไปนะคุณลิลลี่ปาน่าจะหายไปเลยแหละน่าจะหายไปสักพักหนึ่งแล้วอาจจะแบบเฮ้ยงอนหายไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่ได้งอนมากแล้วก็ยังมีตรรกะที่โอเคอยู่เดี๋ยวมันก็จะโผล่มาใหม่นะแต่คราวนี้ก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะเขาถามคำถามอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะอืม เพิ่งมาใหม่ผมจะไปแล้วนะผมเป็นหมอด้านไหนโอ้บอกไว้ทุกคลิปแล้วครับเป็นหมอด้านโรคปอดแล้วก็พวก ICU การปลูกถ่ายปอดนะครับนั้นเป็นหลักเลยOmeprazole Esomeprazole ทานต่อเนื่องกันมีผลเสียเหมือนกันนะเหมือนกันเลยนะครับ Herpes ถ้าไม่หายขาดได้ไหมครับยังไม่ได้ในปัจจุบันนี้ครับถ้าขึ้นแล้วขึ้นอีกเนี่ยให้กินยาไปตลอดชีวิตในการกดมันไว้นะมันมียาไปซื้อได้นะครับมาทาน3นาทีก่อนไลฟ์จบจบไปแล้วนะครับไลฟ์จบไปแล้วนะ เขาอาจจะเป็นแอ็กเคานต์อวตารของใครบางคนก็ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่หรอกตอนนี้เป็นแอ็กเคานต์จริงนะขอบคุณคุณโฮชินะครับที่สนับสนุนมานะครับอืมอย่าคิดมากคิดน้อยๆหน่อยนะครับใช่ไหมครับเออเจอกันวันพฤหัสพฤหัสทำอะไรครับพฤหัสไลฟ์หรือพฤหัสทำอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะกินยานานๆเกี่ยวกับภูมิแพ้และกรดไหลย้อนที่มีผลกับไตไหมอันนี้ใหม่อีกแล้วไม่มีครับ ต่อไปทุกคนที่อยู่ในช่องผมสามารถตอบได้นะถ้าเกิดว่าใครที่ถามว่ากินยาตัวนี้นานๆจะมีผลต่อตับต่อไตไหมมียาตัวเดียวที่คุณต้องตอบก็คือถ้าคุณกิน NSAID นานๆเนี่ยมีผลต่อไตแต่ถ้านอกเหนือจากนี้ไม่มีผลครับตอบไงมาก็ส่วนใหญ่99%น่ะถูกหมดนะครับสามารถตอบแทนผมได้เลยนะครับโอเคไปแล้วดีกว่าเดี๋ยวไว้วันต่อไปค่อยเจอกันใหม่นะครับเราให้
แสงแห่งจอมมารจงสาดส่องจิตใจของทุกผู้นะครับแล้วก็อย่าหลงไปกับสิ่งที่ Influencer ต่างๆพูดแล้วมันอาจจะไม่ถูกต้องบางทีเราต้องเพิ่มความเข้าใจให้กับคนทั่วไปนะครับพอเราเข้าใจที่ดีปุ๊บเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของทั้งคอลเซนเตอร์แล้วก็ Influencer ต่างๆอาหารเสริมจริงๆมันมีข้อดีนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันจะมากกว่านะครับแล้วความจำเป็นในการใช้อาหารเสริมนั้นมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเราอาจจะต้องรู้เท่าทันนิดหนึ่งนะครับถ้าเรารู้ไม่เท่าทันเราก็จะใช้กินไปโดยที่เราไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาจะเสียตังค์ฟรีแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานให้เกิดคนคนหนึ่งที่เขาขายอาหารเสริมมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในชีวิตประจำวันของเขาคุณก็สามารถที่จะทำได้นะครับโอเคแต่วันนี้เราก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราก็มาพบกันใหม่นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับไปนอนพักเพียงพอแล้วก็พรุ่งนี้ทำงานแล้วนะครับสวัสดีนะครับ